สนับสนุนโดยยาแคปซูลขมิ้นชันอุ้ยอันบรรเทาการท้องอืดท้องเฟ้อสวัสดีครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการถกไม่เถียงครับประเด็นที่ผมจะถกวันนี้คุณผู้ชมครับโศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้นที่อำเภอศรีคิ้วคุณผู้ชมครับที่มีทำให้ผู้เสียชีวิตนั้น30 คนนะครับบาดเจ็บอีกหลาย10 รายกับเหตุฐานเครนถล่มลงมาในไซต์ก่อสร้างรถไฟความเร็วสูงนะครับคุณผู้ชมเหตุการณ์ครั้งนั้นผ่านมา1 สัปดาห์มาถึงวันนี้คุณผู้ชมทราบไหมฮะว่ายังไม่มีการแจ้งข้อกล่าวหาใดๆทั้งสิ้นกับผู้ที่กระทำความผิดนะครับคุณผู้ชมอันนี้ทราบจากอาจารย์สงกรานต์อัจฉริยทรัพย์วันนี้ครับญาติของผู้ที่รับบาดเจ็บเป็นลูกนะมาในรายการผ่านมา1 สัปดาห์นะครับสิ่งที่เขาได้รับคุณแม่ได้รับก็คือกระเช้าหนึ่งนะครับเงินเยียวยาอะไรก็ยังไม่ได้นะฮะแล้วก็แค่นั้นเลยแล้วเขาบอกว่าตอนที่รับกระเช้าเหมือนว่ารีบให้รีบจบไปซะแล้วก็เหมือนถูกลืมกลับมาที่กรุงเทพมหานครก็ต้องไปหาหมอเองออกค่าใช้จ่ายเองเขาก็อยากรู้ว่าสิทธิ์ของเขาคืออะไรบ้างส่วนผู้ที่เสียชีวิตญาติตอนนี้ก็ทยอยรอรับการเยียวยานะครับคุณผู้ชมเราวันนี้จะเปิดพื้นที่ให้กับชาวบ้านทวงคืนความยุติธรรมนะครับกับเหตุการณ์ใหญ่ที่เกิดขึ้นผ่านมาแค่1 สัปดาห์ก็ยังไม่มีอะไรคืบหน้านะฮะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวขอต้อนรับก่อนนะครับลูกชายของผู้ที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์เครนถล่มที่ศรีคิ้วนะครับคุณต้อมนะฮะกับอาจารย์สงกรานต์อัจฉริยทรัพย์นะครับอดีตกรรมการปฏิรูปประเทศด้านกระบวนการยุติธรรมครับสวัสดีครับสวัสดีครับส่วนซ้ายมือของผมนะครับท่านเป็นผู้อำนวยการสำนักงานช่วยเหลือทางการเงินแก่ผู้เสียหายและจำเลยในคดีอาญากรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพกระทรวงยุติธรรมนะครับคุณจิราพรตามชูกฤษณสุวรรณหรือว่าผอ.ปิ๋มครับสวัสดีครับน้องหมอครับขอบคุณทั้ง3ท่านที่ให้เกียรติรายการถกไม่เถียงนะครับอย่างนี้หลายคนอาจจะเข้าใจว่าเหตุการณ์มันชัดเจนขนาดนี้มันจะต้องมีผู้ที่ถูกแจ้งข้อกล่าวหาแล้วสิแต่อาจารย์สงกรานต์โพสต์ผมก็เลยบอกให้เดี๋ยวอาจารย์สงกรานต์ยังไม่มีคนได้ถูกแจ้งข้อกล่าวหาคือจริงๆการแจ้งข้อกล่าวหาเนี่ยตัวผู้ต้องหาเนี่ยต้องไปรับทราบข้อกล่าวหาแต่ที่ผ่านมาเนี่ยสื่อมวลชนทุกแขนงต้องบอกว่าพี่น้องประชาชนถูกแหกตาทั้งหมดเพราะการแจ้งข้อกล่าวหาเนี่ย1ต้องมีการพิมพ์ลายนิ้วมือ2มีการออกเลขคดีต้องถามผู้กำกับโรงพักศรีคิ้วผู้การจังหวัดนครราชสีมาผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคและท่านผบ.ตร.ท่านรู้ไหมว่าทุกวันนี้ยังไม่มีการแจ้งข้อกล่าวหากับใครนั่น1ผู้ขับเครน2ผู้คุมงานรวมทั้งผู้ที่เกี่ยวข้องในกระบวนการที่ทำให้เกิดเหตุประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายหรือประมาทเป็นเหตุผู้อื่นได้รับอันตรายสาหัสยังไม่มีการแจ้งนะครับไอ้ที่เห็นเนี่ยคนขับเครนขึ้นไปเนี่ยแค่ไปพบพูดคุยลงประจำวันเกี่ยวคดีเฉยมีการแจ้งข้อกล่าวหาแต่มันชัดขนาดนี้ก็ชัดอยู่แล้วรออะไรอ่ะรอหลักฐานรออะไรหรือเปล่ารอพิเศษหรือเปล่าอาจารย์ทุบใต้โต๊ะนี่แปลว่าไม่ใช่มันมีอะไรพิเศษหรือเปล่ามันจะดึงไว้หรือเปล่าไม่รู้รัฐบาลนะบอกท่านนายกอนุทินเลยนะครับที่เคารพเรื่องนี้ท่านต้องจับตาดูให้ดีนะครับว่ามันมีอะไรจะดึงเกมอะไรหรือเปล่าบางสิ่งบางอย่างกับผู้ที่รับเหมามีใครเกี่ยวข้องหรือเปล่าอะไรอย่างไรเขาตั้งข้อสงสัยมาเราก็สงสัยสื่อไม่รู้หรอกเพราะสื่อเข้าใจว่า1ไอ้ผู้ขับเครนขับไปขึ้นไปบนโรงพักบอกลงมาเจอนักข่าววิ่งหนีปั๊บเสร็จแล้วเข้าใจว่าน่าจะเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมแล้วต้องเข้าใจว่าเข้าพิมพ์ลายนิ้วมือแล้วแต่ไม่ใช่ยังไม่มีเลยจากข่าวมายืนยันอยากจะฟังมันเป็นไงเดี๋ยวโปรดิวเซอร์น้องโบของผมนะครับเดี๋ยวติดต่อท่านผู้กำกับอยู่นะฮะเดี๋ยวได้ข้อมูลเพิ่มเติมเดี๋ยวจะมาอธิบายให้ฟังนะว่าตกลงเคสนี้มันยังไงกันแน่อยากรู้แต่ที่แน่ๆวันนี้นะครับญาติของผู้ที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ครั้งนี้นะครับคุณต้อมคุณแม่เดินทางณวันที่14เมื่อวันนั้นที่วันที่เกิดเหตุถูกต้องไหมใช่ครับคุณแม่กำลังจะไปไหนครับวันนั้นไปทำบุญที่อุบลครับโอเคขึ้นรถไฟที่ตอนเที่ยว6 โมงครับที่กรุงเทพอภิวัตรแล้วเรารู้ได้ไงว่าเกิดเหตุเราได้ข่าวจากไหนตอนนั้นผมอยู่บ้านนะครับกำลังจะไปทำงานแล้วก็น้องมาบอกว่าคุณแม่เกิดอุบัติเหตุคือผมก็ทำตัวไม่ถูกเพราะว่าผมเพิ่งไปส่งแม่ตอนเช้าแล้วก็มาประมาณตอน10 โมงครับน้องบอกว่าเหมือนคุณแม่เอาโทรศัพท์คนอื่นโทรมาแต่ว่าไม่ได้บอกว่าอยู่โรงพยาบาลไหนแล้วว่าผมก็ไม่รู้จะทำยังไงตอนนั้นแค่โทรมาบอกแล้วก็วางสายไปคือเหมือนแล้วผมก็ไปดูตามข่าวเนี่ยแล้วผมก็ไม่เห็นเวลาเขาไลฟ์สดนะครับไม่เห็นคุณแม่อยู่ในผู้เสียหายผู้บาดเจ็บอะไรตรงเนี้ยแล้วผมก็ด้วยความตกใจคิดว่าแม่แบบเป็นอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็เลยโพสต์หาคุณแม่ครับมีโพสต์ตามหาคุณแม่อยู่เพราะเราก็ไม่แน่ใจว่าตกลงเกิดอะไรขึ้นอะไรแม่อยู่ที่ไหนยังไงเราก็ไม่แน่ใจนี่คือโพสต์นี้ถูกต้องไหมฮะโพสต์นี้เลยนะฮะแล้วก็ลงรูปคุณแม่ด้วยใช่ครับ
ใช่ไหมครับเพื่อที่จะตามหานี่ฮะแจ้งอัปเดตครับเวลา 13:52 นาทีตอนนี้เจอรายชื่อแม่แล้วใช่ไหม ใช่แต่ว่ายังไม่ได้คุยกับคุณแม่นะครับแค่เจอรายชื่อแม่ยังไม่ได้คุยเลย อ๋อเจอรายชื่อแต่ยังไม่เห็น ใช่ครับ ยังไม่ได้คุยคุณแม่ มีเพื่อนๆส่งแคปส่งมาในโพสต์เลยครับว่าเจอคุณแม่แล้วครับ อ๋อ ว่า ก็เลย เจอรายชื่อครับใช่ครับ อ๋อเจอรายชื่อโอ้โหณตอนนั้นเจอรายชื่อ แล้วก็โทรบอกพี่บอกญาติให้ไปรับที่โรงพยาบาลสีคิวครับ โอเคอ่ะคุณแม่เคราะห์ดีที่ท่านไม่ได้บาดเจ็บมากนักไม่ได้สาหัสมากแต่ว่าท่านก็ช้ำไปหมดทั้งตัว ใช่คือโบกี้ที่แม่ผมอยู่คือโบกี้3มันต้องแก้ข่าวกันนะก่อนหนั้นเนี่ยผมบอกกับนักข่าวอีกช่องหนึ่งบอกว่าอยู่โบกี้1เพราะว่าตอนนั้นอ่ะคุยไม่ทราบเรื่องเท่าไหร่ว่าเพราะว่ายังไม่รู้เหตุการณ์แน่ชัด เพราะว่าคิดว่าแม่จองไว้โบกี้1แต่ว่าที่คุยกับคุณแม่ล่าสุดนะครับจากทั้งหมดก็คือคุณแม่นั่งจองไว้โบกี้3ครับ แล้วก็เขานั่งอยู่ฝั่งขวาที่ฝั่งมันพลิกอะครับแต่ว่าโชคดีที่ก่อนหน้านั้นมีคนลงไปแล้วแม่ก็ย้ายมานั่งฝั่งซ้ายก็เลยไม่รถไฟไม่นั่งฝั่งรถไฟที่ไม่พลิกครับก็เลยโชคดี ฮะแล้วคุณแม่เล่าเหตุการณ์ให้ฟังไหมฮะว่า เล่าครับ มาแล้วท่านเล่าว่ายังไง ที่นั่งไปตอนเช้านะครับคือแม่ผมก็จะถ่ายรูปให้ดูตลอดนะครับว่าเวลาเขาไปไหนเงี้ยเขาก็นั่งไปประมาณจากช่วงเช้าผมไปส่งตี 5 ครับ 6 โมงรถออก7 โมงเขาก็ถ่ายรูปมาว่าหนาวอะไรเงี้ยเขาก็ยังคือรถไฟด้วยความที่เขาไม่รู้เขายังไม่ได้ดูตั๋วว่าตัวเองอะซื้อที่ไหนเขาก็จะไปถามเจ้าหน้าที่ว่าไปนั่งตรงไหนอะไรเงี้ยเพราะเขาเดินไปถึงโบกี้1ละเดินผ่านโบกี้2ไปโบกี้1ครับแล้วก็ถามว่าที่นั่งตัวเองไหนเขาก็เลยนั่งเจ้าหน้าที่ก็แจ้งว่ากับนั่งโบกี้3 โอเค เขาก็เลยย้อนกลับมาเพราะตอนแรกเขาจะไปนั่งโบกี้1แล้ว อ่า ก็ย้อนกลับมานั่งโบกี้3นั่งที่ตัวเอง ฮะ ครับผมแล้วก็ ทุกอย่างก็ปกติดี ใช่ เดิน ป ทาง กติ ดี ปกติดีหมด แล้วไอ้ตอนเกิดเหตุท่านเล่าไหมครับว่าเกิดอะไรขึ้น แม่ผมเหมือนพักสายตาก่อนหน้านั้นแม่ผมก็บอกว่าหนาวเขาก็ย้ายที่ใช่ไหม อ่า แล้วก็ย้ายที่จากตรงเนี้ยมาตรงเนี้ย ครับ เขาก็ย้ายที่ปุ๊บแล้วเขาก็พักสายตาหลับไป แล้วตอนที่เกิดเหตุก็ ครับ คืออยู่ก็แม่ผมก็ได้ยินเสียงแบบเหมือนมันเสียงดังมากครับเสียงโครมดังมาก แล้วก็ทุกอย่างก็เกิดขึ้นเร็วมากมันพลิกมันคว่ำฝุ่นตลบอะไรอย่างเงี้ยที่แม่บอก แล้วก็แบบเห็นภาพที่แบบค่อนข้างสะเทือนใจอะตัวแม่ผมอะครับก็คือแบบเวลาแม่ผมพูดก็จะแกมัน ผมแน่นอนก ครับ ระทบกระเทือนจิตใจแน่นอน ใช่ครับ ใน เพราะ เห ว่า ตุการณ์แบบนี้ะ ทุกวันนี้ ครับ เวลาผมถามแม่ผมเขาก็ยังไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ ภาพต้องติดตา ใช่ครับ ไปตลอดแน่นอนเลย ถึงแม่ผมบอกว่าจะไม่เป็นไรแต่เวลาคุยกับแม่ผมก็คือแบบมัน กระทบกระเทือนจิตใจ ช่ มากอ่ะพอจากที่สีคิ้วก็กลับเข้ามาที่กรุงเทพเพราะบ้านอยู่ที่กรุงเทพ ใช่ครับ ก็ปั๊มพักที่กรุงเทพ คือห แล้ว ลังจาก โทษนะตั้งแต่เกิดเหตุอะได้รับการประสานจากหน่วยงาน หรือว่าจากใครอะไรยังไงในการดูแลแล้วบ้างด้วยกันเอาเข้าประเด็นตรงนี้เลย ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ครับคนที่โทรหานอกจากญาติผมนะครับคนที่โทรหามีแค่นักข่าว อะ ใช่ครับคนที่โทรหามีแค่นักข่าว แล้วโทษนะ ตัวแทนบริษัทเอง หรือหน่วยงานของภาครัฐเองหรือรถไฟการรถไฟหรือไม่มีเลย ใช่ครับเพราะว่าที่แม่ผมได้รับสายอะจากนั้นครั้งเดียวคือโทรบอกว่าของอะมีอยู่ที่เจอสอนอเจอแล้วก็ให้ขับรถจากกรุงเทพแบบไปเอาแล้วก็กลับมาที่กรุงเทพอีกทีนึงแค่นั้นเลยครับแล้วก็บอกว่าจะประสานงานจากที่สอนอที่สีคิวครับแล้วมาที่สอนอที่บ้านผมอยู่ครับสอนอดินแดงแต่ว่าทุกวันนี้ก็ยังไม่มี ผมไม่เข้าใจหมายถึงว่าแล้วไม่มีใครเข้ามาดูแลห ใช่ รือ ค ว่า รับใช่ครับรักษาเองทุกอย่าง ออกเงินเอง ใช่ครับไปโรงพยาบาลใช้สิทธิ์ของพ่อผมโรงพยาบาลทหารบานศึกครับไปเมื่อวานก็ไปโรงพยาบาลวันนี้ก็ไปโรงพยาบาลอีกตอนนี้ก็ยังอยู่โรงพยาบาล ออกเองทั้งหมด ใช่ครับ ไม่มีใครเข้ามาดูแล ใช่ครับผม ตรง เพิ่ นี้ ง เลย ทราบจากพี่เมื่อสักครู่ที่คุยกันว่าเดี๋ยวมีคนจะเข้าไปดูแลอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าก่อนอันนี้ไม่มีการติดต่อเลยครับ เงียบหาย ใช่ครับก็คือไปลงบันทึกประจำวันแล้ว แต่ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ทำไมมันเป็นอย่างนี้ได้ฮะท่านผอ.ปิ๋มอันนี้คือ1เคสนะเดี๋ยวจะมีอีก1เคสนะครับคุณผู้ชมครับที่ครอบครัวต้องเสียเสาหลักไปเสียชีวิตถึง2ท่านนะฮะในเคสนี้เดี๋ยวเราจะโฟนอินในช่วงหน้านะครับแต่ถ้าฟังดูแล้วนะครับในมุมของท่านผอ.กรณีของคุณต้อมโทษนะเอกชนก็ไม่มาเหรอบริษัทเจ้าของบริษัทมีมา ใช่ครับไม่มีแต่ ไม่มีติดต่อเลยเหรอ ใช่ครับคือผมก็ ไอ้บริษัทก่อสร้างนี่นะ ใช่ครับผมก็สงสัยเหมือนกันว่าที่ผมมาวันนี้ก็คือผมสงสัยเหมือนกันว่าแล้วครอบครัวคนอื่นที่แบบไม่ใช่ครอบครัวผมอ่ะคือเป็นอย่างนี้หรือเปล่าที่ไม่ได้รับการติดต่ออะไรเงี้ยคือไปลงบันทึกประจำวันไว้กับตำรวจแล้วก็ไม่มีการเข้า
เข้าประสานงานนะ แป ค ล รับ กมาก ประหลาดว่ะ จริง ๆ มันต้องมี 1 ผู้รับเหมาก่อสร้าง 2 ก็คือผู้ควบคุมงานนะครับ ฮะ แล้วก็ 1 ผู้ต้องหาคนที่ขับเครน ฮะ มันต้องมีตัวเรื่องนี้มันถึงบอกว่ามันแค่เป็นข่าวภาครัฐก็แห่กันไป อ้อ โอ้ยเป็นข่าวช่วยกัน ปรากฏว่าพอข่าวซา3 วัน 7 วัน หายเงียบก็มีกรมคุ้มครองสิทธิ์ที่ไปดูแล แล้วจ่ายตังค์เอง ก็เนี่ยนี่คือมันชัดไงถึงจะบอกเนี่ยจะมาบอกว่ามันจะต้องรีบแจ้งข้อกล่าวหาเขานะเพราะว่าอะไรเพราะว่า1การตั้งเบิกเงินเยียวยาต่างๆเนี่ย ฮะ กรมคุ้มครองสิทธิ์เขาดูแลอยู่ แล้วในเคสแบบนี้ทำไงฮะเคสแรกก่อนนี่เลย ไม่คืออย่างนี้ค่ะ พอเกิดเหตุการณ์วันที่ 14อ่ะท่านรัฐมนตรียุติธรรมลงไปวันที่ 15ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมและท่านปลัด ก็ ครับ สั่งการให้ทางพวกปิ๋มท่านอธิบดีกรมคุ้มครองสิทธิ์ลงไป แล้ววันนั้นอ่ะเรารีบเร่งรับคำขอ ครับ ทายาทของผู้เสียชีวิตทั้งหมดเลยทุกราย แล้วก็มีผู้บาดเจ็บอ่ะที่รักษาตัวค่ะอยู่ที่โรงพยาบาลสีคิ้วกับโรงพยาบาลมหาราช ทางเราก็ไปรับเคสและเป็นเคสหนักทั้งนั้นเลยที่อยู่มหาราชอะค่ะประมาณ 13 รายที่บาดเจ็บ ครับ แต่ว่าของคุณแม่ค่ะ หลังจากเกิดเหตุอะค่ะคุณแม่เข้ารักษาโรงพยาบาลที่ไหนไหม สี คะ คิ้วครับ สีคิ้วใช่ไหมคะ ตอนนั้นที่สีคิ้วอะอยู่ตอนที่ปิ่มมันไปรับอะนะคะ ไม่กี่รายที่ยังรักษาตัวคุณแม่ออกมาก่อนใช่ไหมคะ ใช่ครับคิดว่าน่าจะออกมาก่อนเพราะว่าคือ ค่ะ ด้วยความที่คนมันเยอะแล้วก็ค่อนข้างวุ่นวายครับ อ่ะ แล้วก็ คุณแม่บาดเจ็บตรงไหนนะคะบาดเจ็บในรายละเอี ทั่วย ด ทั่ว นะคะ ร่างกายเลยครับ อ๋อแต่ ที่หนัก ออกจาก ๆก็มี โรงพยาบาล เขาแล้วก็ ก่อน หัวที่ได้รับกระทบกระเทือน แล้วตอนนี้คุณแม่อยู่ที่ไหนนะคะ อยู่ที่ ตอนนี้น่าจะอยู่ที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเพราะว่าไปดูแลหลานที่ อ่ะ ที่ พระมงกุฎที่กรุงเทพใช่ไหม ใช่ครั คะ บใช่ครับ อ่ะวันนี้เดี๋ยวเรามีเจ้าหน้าที่ทางปิ่มอะค่ะ เราอาจจะรับจากกรุงเทพ ครับ แล้วเดี๋ยวส่งต่อไปที่พื้นที่เกิดเหตุอนุมัตินะคะ แต่ว่าก็จะเป็นเคสของคุณแม่ที่ออกจากโรงพยาบาลก่อน แต่ตอนที่ยุติธรรมลงไปอะค่ะนโยบายของท่านผู้บริหารกระทรวงยุติธรรมให้รับให้หมด ให้รับให้หมดที่ยังอาการหนักด้วย แล้วก็ทายาทที่เสียชีวิตที่ไปพิสูจน์ศพเลยด้วย เราก็เลยรับมาทั้งหมดอะ43 ราย นี่ต้องอาการหนักอย่างเดียวหรือเปล่า อ่า หรือว่า ตอนเนี้ยถ้าเป็นคุณแม่รุ่นแม่ออกมาแล้วมารักษาตัวที่โรงพยาบาลอื่นถูกไหมคะ ใช่ครับ อาจจะเป็นอาการที่ค่อนข้างที่จะมีภาวะอาการที่ยังต้องรักษาค่ะ ครับ ถ้าอย่างนั้นก็ต้องยื่นคำขอไว้ก่อน แล้วเดี๋ยวการพิจารณามันก็จะอยู่ที่อนุกรรมการ แต่เบื้องต้นทางเราจะช่วยผู้บาดเจ็บที่มีความเสียหายนะคะ มีความเสียหายก่อน แต่ก็จะมีในลักษณะของบางคนที่เจอค่ะ ที่ไม่ได้รับความเสียหายอย่างเช่นตกใจอะไรอย่างเงี้ยก็เราก็ต้องดูในสาเหตุของความเสียหาย ในรายละเอียดของความเสียหายเป็นหลัก แต่ว่าเบื้องต้นอาจจะต้องยื่นคำขอไว้ก่อนนะคะ เพราะตอนนั้นทางยุติธรรมเราลงไปเลย ครับ หลังจากเกิดเหตุ1 วันค่ะ ครับ ค่ะ แล้วก็ตอนนี้เราจะยุติธรรมจังหวัดนครราชสีมานะคะ จะประชุมพรุ่งนี้แล้วในล็อตแรกก่อน ในล็อตแรกที่รับมาแล้วเคสหนักๆหมดเลย ครับ แล้วก็เคสที่เสียชีวิตก็คือวันที่ 22 บ่าย แต่ของเคสของคุณแม่น้องไม่เป็นไร ตอนนี้คุณแม่รักษาตัวอยู่ใช่ไหมคะ ใช่ครับใช่ครับ แล้วก็ยังอยู่โรงพยาบาลไหมคะ ใช่ครับคือออกจากโรงพยาบาลวันนี้ยังไม่ได้ตรวจ อ่ะ เพราะว่า พี่แนะนำว่าถ้าการรักษาพยาบาลหรือเป็นผู้บาดเจ็บถ้ารักษาจนแล้วเสร็จจะได้ค่าตอบแทนที่มาก ครับ ในการช่วยเหลือรอรักษาเสร็จก่อนแล้วก็มายื่นแต่อย่าเกิน 1 ปี ครับ แต่ว่าวันนี้ถ้าเกิดไม่สบายใจเดี๋ยวพี่มีเจ้าหน้าที่รับไว้ก่อน เพราะว่าเจ้าหน้าที่เราก็คิดว่าวันนี้น่าจะมีรายที่ยังตกหล่น ครับ นะคะ เราก็เร่งรับ แต่ฝากประชาสัมพันธ์หน่อย ครั ค่ะ บ ว่า ยังไงฮะ ผู้บาดเจ็บที่ ฮะ เกิดกรณีเครนถล่มในโคราชอะค่ะถ้ายังไม่ได้ยื่นคำขอท่านอยู่ที่ไหนให้ไปยื่นที่ยุติธรรมจังหวัดที่จังหวัดนั้นเลย ไม่ต้องวิ่งไปที่โคราช ครับ อาศัยอยู่ที่ไหนก็ยื่นที่นั่นได้เลย ไปที่ยุติธรรมจังหวัดของจังหวัด ข นั้ อน งจังหวัดนั้นๆ ที่ท่าน ที่เรา อาศัยอยู่ค่ะ เราให้บริการแบบนั้นนะคะ ไปยื่นที่นั่นแล้วเดี๋ยวทางสมมติกรุงเทพรับก็จะส่งไปหาพื้นที่เกิดเหตุอนุมัติพิจารณาค่ะ โอ้นี่คือทาง ค่ะ ของผอปิ๋มนี่มารายการถกไม่เถียงก่อนหน้านี้หลายต่อหลายครั้งก็มาช่วยเหลือเรามาตลอดเลย ใช่ นะ ค่ะ ฮะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเคส แล้วก็ไม่ใช่เครนนี่ที่ทางยุติธรรมรับแล้วนะคะ เครนพระราม2เรารับแล้วด้วย ครับ หมดแล้วขาดอยู่รายหนึ่งที่อยู่เพชรบูรณ์ แต่ตอนนี้เพชรบูรณ์ก็รับหมดแล้วเรียบร้อยค่ะ ได้ครับ คุณผู้ชมเดี๋ยวขออนุญาตพักสักครู่สั้นๆนิดเดียวนะฮะอาจารย์สงกรานต์คุณต้อมนะครับ อย่างนี้ฮะเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะกลับมาพูดคุยกับคุณซุน ซึ่งสูญเสียคนในครอบครัวถึง 2 คนจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ เสาหลักด้วยของครอบครัว กลายเป็นว่าคุณซุนเองจะต้องเปลี่ยนโครงสร้างของครอบครัวนะฮะเพราะจริงๆมีพี่น้องกันหลายคนนะครับเสาหลักไปแล้ว 2 จะอยู่ยังไงต่อคุณพ่อคุณแม่ก็ชราแล้วนะครับในเคสของคุณซุนนะได้รับการเยียวยาแล้วหรือไม่อย่างไรเดี๋ยวพักสักครู่นะครับช่วงหน้ากลับมาฟังเรื่องราวจากเขาครับ ดีขนาดนี้อย่ารอช้า สายเกม สายลงทุน สาย AI สายเทคต้องไม่พลาด ลดราคาพิเศษให้ทันที 2,000 บาท Greentech Tri Screen จอเสริมอัจฉริยะ เปลี่ยนโน้ตบุ๊กธรรมดาให้ทำงานพร้อมกันได้ถึง 4 จอ
ดีไซน์พับเก็บง่าย พกพาสะดวก มี 2 รุ่นให้เลือก 17,900 บาทสำหรับรุ่น 14 นิ้ว และ 19,900 บาทสำหรับรุ่น 16 นิ้ว สั่งซื้อออนไลน์ได้แล้ววันนี้เพียงค้น BrainTech Tri Screen หรือ Advice ทุกสาขาทั่วประเทศ BrainTech Tri Screen where thinking meets technology ดีขนาดนี้อย่ารอช้า สายเกม สายลงทุน สาย AI สายเทคต้องไม่พลาด ลดราคาพิเศษให้ทันที 2,000 บาท BrainTech Tri Screen จอเสริมอัจฉริยะ เปลี่ยนโน้ตบุ๊กธรรมดาให้ทำงานพร้อมกันได้ถึง 4 จอ ดีไซน์พับเก็บง่าย พกพาสะดวก มี 2 รุ่นให้เลือก 17,900 บาทสำหรับรุ่น 14 นิ้ว และ 19,900 บาทสำหรับรุ่น 16 นิ้ว สั่งซื้อออนไลน์ได้แล้ววันนี้เพียงค้น BrainTech Tri Screen หรือ Advice ทุกสาขาทั่วประเทศ BrainTech Tri Screen where thinking meets technology ดีขนาดนี้อย่ารอช้า สายเกม สายลงทุน สาย AI สายเทคต้องไม่พลาด ลดราคาพิเศษให้ทันที 2,000 บาท BrainTech Tri Screen จอเสริมอัจฉริยะ เปลี่ยนโน้ตบุ๊กธรรมดาให้ทำงานพร้อมกันได้ถึง 4 จอ ดีไซน์พับเก็บง่าย พกพาสะดวก มี 2 รุ่นให้เลือก 17,900 บาทสำหรับรุ่น 14 นิ้ว สนับสนุนโดย ยาธาตุน้ำขาวหารคู่ 49 บาท ฝาสีฟ้า มีตัวยาฟีนิลซาลิซิเลตกลับมากันต่อนะครับ รายการถกไม่เถียงในช่วงนี้นะครับ ยังอยู่กับท่านผอ.ปิ๋มนะครับจากกระทรวงยุติธรรมนะฮะกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพนะครับคุณผู้ชมครับอาจารย์สงกรานต์ อาชญทรัพย์นะครับแล้วก็คุณต้อมเป็นลูกชายของผู้ที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์เครนถล่มที่สีคิ้วนะครับส่วนในสายกับเราตอนนี้นะครับเดี๋ยวจะเรียนสายกับคุณซุนนะครับต้องสูญเสียสมาชิกในครอบครัวถึง 2 ท่านจากเหตุการณ์เครนถล่มที่สีคิ้วชีวิตเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงมาถึงวันนี้แล้วคุณซุนจะต้องพลิกบทบาทตัวเองขึ้นมาเป็นเสาหลักของครอบครัวปรับโครงสร้างของครอบครัวเพื่อที่จะให้อยู่รอดต่อไปนะครับแต่ประเด็นสำคัญก็คือว่าตั้งแต่เกิดเหตุ1 สัปดาห์แล้วนะครับทางด้านของครอบครัวคุณซุนได้รับการเยียวยาหรือรับการช่วยเหลือหรือรับการอธิบายจากเหตุการณ์ครั้งนี้อย่างไรนะครับเรียนสายคุณซุนนะครับสวัสดีครับคุณซุนครับครับผมสวัสดีครับครับคุณซุนขอบคุณที่ให้เกียรติรายการนะครับและขอแสดงความเสียใจกับขอแสดงความเสียใจกับคุณซุนและครอบครัวด้วยนะครับกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับครับคุณซุนครับก่อนที่จะไปเข้าเรื่องว่าตอนนี้ได้มีการดูแลจากภาครัฐเองก็ดีหรือเอกชนเองก็ดีอย่างไรเนี่ยคุณซุนทราบเรื่องนี้โศกนาฏกรรมครั้งนี้ได้อย่างไรฮะตอนนั้นย้อนกลับไปเมื่อวันที่14โอเควันที่14ผมเดินทางไปถึงกรุงเทพก็คือวันที่เกิดเหตุพี่ชายไปที่กรุงเทพอภิวัตรเดินทางไปบุรีรัมย์ใช่ไหมครับแล้วทีนี้ผมก็รู้อยู่แล้วว่าพี่ชายจะไปบุรีรัมย์ผมก็กลับไปนอนอยู่ที่ห้องแล้วทีนี้ผมก็ได้ดูในโซเชียลว่ามีรถไฟขบวนหนึ่งก็คือมีเครนตกใช่ไหมครับแล้วทีนี้ผมก็รอรายชื่อมันไม่ออกมาสักทีผมก็เอาตั๋วของพี่ชายที่ซื้อไปที่ไอสถานีหัวหมากไปถามเขาว่าเป็นขบวนนี้หรือเปล่าที่เกิดอุบัติเหตุใช่ครับก็ได้ทางจากตรงนั้นนะครับโอ้ประมาณนี้ครับครับมันก็เลยเร็วผมเพราะว่ามันเกิดเหตุปุ๊บผมได้รู้ทันทีว่าใช่ประมาณนี้ครับพอรู้ว่าเป็นขบวนเดียวกันกับที่พี่ชายไปถูกต้องไหมฮะใช่ครับผมแล้วยังไงต่อฮะคุณพอรู้เสร็จปุ๊บแล้วยังไงต่อฮะแล้วถ้าผมรู้ปุ๊บผมก็รวบรวมญาติที่อยู่กรุงเทพผมก็เดินทางจากกรุงเทพไปที่นครราชสีมาเลยครับใช่ครับไปรออยู่ที่โรงพยาบาลสี่คิ้วใช่แล้วโรงพยาบาลสี่คิ้วเขาบอกว่าตอนนี้ศพแรกก็คือเจอแล้วเป็นพี่ชายผมคนโตก็คืออยู่ที่โรงพยาบาลมหาราชใช่ครับประมาณนี้ครับโอ้โหใช่ก็เสียใจอยู่ครับเพราะว่าผมก็บอกแม่ไม่ได้เพราะว่าผมก็เหลือน้องอีกคนนึงก็คือเป็นพี่ชายผมเหมือนกันก็คือรวบรวมให้เป็นทีเดียวผมกลัวว่าแม่จะตกใจใช่ครับผมโอ้โหถึง2 คนเลยก็เป็นใช่เขาเป็นหัวหน้าครอบครัวทั้ง2 คนก็ส่งเงินให้แม่ด้วยให้พ่อด้วยแล้วน้องก็ยังเรียนอยู่ใช่ครับผมโอ้โหตายแล้วพอทราบยืนยันทุกอย่างเรียบร้อยแล้วขั้นตอนในการรับร่างของพี่ผมก็รออยู่ที่นู่นนะครับรออยู่ที่นู่นประสานงานกับเจ้าหน้าที่ตรวจ DNA เรียบร้อยทุกอย่างก็คือรอแบบว่าให้ชันสูตรก็คือทุกอย่างปีก็คือออกได้เลยคืนนั้นก็คือสรุปว่าออกได้แค่ศพเดียวของน้องชายก็คือผมต้องรอวันพรุ่งนี้เพราะว่าผมจำแค่ขาอย่างเดียวขาขาดใช่ในส่วนท่อนบนผมจำไม่ได้มันก็เลยเกิดความล่าช้าของน้องชายก็คือพี่ชายผมนั่นแหละคุณซุนครับประมาณนี้ครับเมื่อกี้นี้ขาดหายไปยังไงนะฮะน้องชายทำไมนะน้องชายยังไงนะฮะ
เนาะพี่ชายผมคนที่สองอ่ะมันขาขาดผมจำแค่ขาก็คือส่วนบนนะผมจำไม่ได้ว่าเป็นศพแกอะไรประมาณเนี้ยก็คือ ต้องรอตรวจ DNA ว่าใช่หรือเปล่าอะไรประมาณเนี้ยพี่ อ๋อ มัน ค ก็ รับ เลยเกิดความล่าช้าใช่ แต่ตอนนี้ทุกอย่างเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ เรียบร้อยทุกอย่างแล้วครับ แต่ก็คือเรากำลังไอ้นี่อยู่ครับยังไม่เสร็จยังไม่พ้น7 วันใช่ครับผม โอเคเอิ่มอุปสรรคต่างๆ หรือว่าการให้การช่วยเหลือเข้ามาดูแลจากหน่วยงานต่างๆ เป็นยังไงบ้างครับคุณซุน ตอนนี้ยังไม่มาครับเพราะว่าผมได้เยียวยาแค่3 ส่วนก็คือ เดี๋ยวจะตามมาหลังจากนี้ผมได้คุยกับผู้ว่ายาลาเรียบร้อยแล้วครับ ได้รับการเยียวยาเบื้องต้นยังไงฮะ ในส่วน1 ล้านแล้วก็ของการรถไฟก็ผมได้160,000แล้วก็ของบริษัทอิตาเลียนก็300,000ประมาณเนี้ยครับ แล้วก็ในส่วนที่เหลือเขาผู้ว่าเขาบอกว่าเดี๋ยวจะมีหน่วยงานที่จะมาที่บ้านอีกทีหนึ่งอะครับ เขาบอกไม่จะมาเมื่อไหร่แต่ยังไม่มาใช่ไหมฮะ ยังไม่มาครับยังบอกไม่ได้ว่าจะมาเมื่อไหร่วันไหนใช่ แล้วมันมีคนที่คอยประสานเราตลอดหรือเปล่าฮะหรือว่าคุณซุนต้องรออย่างเดียว ไม่ผมติดตามได้เพราะว่าผมมีผู้ใหญ่บ้านกับเบอร์ของผู้ว่าผมก็ติดตามก็คือแบบใกล้ชิดเป็นระยะครับ อ๋อ ก็ โอ ถา เค มเขาไปเรื่อย มีคนช่วยติดตามให้ด้วยถูกต้องไหมฮะ ใช่เพราะว่าลูกพี่ลูกน้องผมก็ทำงานอยู่ที่เทศบาลครับผมเดี๋ยวก็ติดต่อกันเรื่อยสอบถามเรื่อยๆครับ โอเค โครงสร้างของ ครับผม ครอบครัวนี้ต้องเปลี่ยนไปเลยใช่ไหมฮะเสียเสาหลักของครอบครัวไป2 คน ใช่2 คนเสียพี่ชาย2 คนผมก็ต้องไอ้นี่ใหม่วางแผนใหม่เพราะว่าในส่วนของพี่ชายเขาก็ส่งเงินมาให้พ่อให้แม่ได้ใช้อะเนาะแล้วน้องก็เรียนอยู่ ฮะแล้วทั้งสองท่านมีครอบครัวของเขาเองไหมฮะมีลูกมีอะไรของเขา ยัง เอง ยังไม่มีครับ ก็คือก็ทำงานก็ส่งให้น้องได้เรียนแล้วก็ให้แม่ได้ใช้เพราะว่าแม่ก็แก่แล้ว ฮะ ใช่ พอดีมันมีข้อมูลเรื่องของการเยียวยา ครับผม นะครับเดี๋ยวคุณผู้ชมผมพูดตัวเลขให้คุณผู้ชมได้เห็นนะครับว่าครอบครัวของคุณซุนนะฮะจากการเสียสมาชิกครอบครัวไป2 ชีวิตนะครับคือประกันชีวิตรถไฟเนี่ยก็คือรายละ1 ล้านถูกต้องไหมครับ ใช่ครับผมถูกต้องครับผม แล้วยังมีการรถไฟแห่งประเทศไทยนี่คือมอบให้ 340,000 บาทถูกต้องไหมฮะ ใช่ แต่รับเบื้องต้นคือ160,000นะฮะรอส่วนที่เหลื ถู อ กต้อง นะครับแล้วก็บริษัทอิตาเลียนไทย 150,000 บาทถูกต้องไหมฮะ ถูกต้องครับผม ก็รวมเป็น2 เคสก็300,000ของบริษัทอิตาเลียนนะครับ แล้วเหลือของยุติธรรม อ๋อ รอผลคดี แล้วยังมีเงินพระราชทานอีก 20,000นะครับส่วนของ ของยุติธรรมด้วย ในส่วนนั้นก็คือยังไม่มาครับ ของ โอ ยุ เค ติธรรมยังต้องรอผลคดี ของยุติธรรมต้องรอผลคดี ค่ะผลค ใช่ ดีว่า ใช่ มีคนกระทำให้เกิดเหตุอะค่ะ อันนี้ในเคสนี้อยู่ภายใต้การดูแลของกรมคุ้มครองสิทธิแล้ว ใช่ ไหม ใช่ค่ะ ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่จะได้เพิ่มของยุติธรรมค่ะอีกละถ้าเป็นผู้เสียชีวิตก็อีก 200,000ค่ะโดยประมาณ ถ้าเป็นผู้บาดเจ็บก็ตามอาการค่ะ ครับ ตามอาการ ฮะสภาพจิตใจของครอบครัวคงอธิบายออกมาเป็นคำพูดยากมากเลยนะฮะคุณซุน รับไม่ได้ครับใช่ครับ ตอนนี้ผมยังคิดถึงพี่ชายอยู่เลยจะนอนแล้วก็น้ำตาไหลครับเพราะว่า2 คนเลยครับ แล้วทางด้านของคุณพ่อคุณแม่ ก็ยังซึมๆอะครับเพราะว่ามัน2 คนเดียวมันก็หนักอยู่แล้วอะเนาะ ค่ะ ส่วนเค ก็ ส พยายามปลอบเขาอยู่ว่ายังไงมันถึงเวลาของเขาอยู่แล้วเขาก็ต้องไปอะเนาะแต่ว่าทำใจไม่ได้อะใช่เป็นเสาหลักของครอบครัวเขาก็ส่งเงินมา แต่ทีนี้ก็คือเขาไม่อยู่แล้วเราก็ต้องบริหารกันใหม่ในครอบครัว ฮะ เราก็ต้องไปให้ได้ จริง มันไม่ควรจะเกิดขึ้นเลยนะครับ ใช่มันไม่ควรจะเกิดขึ้น บางคนอาจจะบอกอะไรนะ มันไม่ใช่มันไม่ใช่อุบัติเหตุมันเป็นความประมาทของผู้ทำงานและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องอ่ะไม่เข้ามาดูแลตั้งแต่แรก ถูกครับ ใช่ แล้วคุณซุนได้ตามเรื่องของคดีหรือเปล่าฮะหรือว่าคุณซุนไม่ได้มองตรงนั้นเลยว่าตกลงคนที่ทำ ในส่วนตรงนี้ผมก็คือกำลังมองแบบว่าก็คือญาติของผู้เสียชีวิตจะเดินในแนวทางไหนกำลังดูตรงนี้อยู่ครับ อ๋อโอเค อย่างนี้นะ ใช่เพราะว่า ฮะ ครับ เชิญต่อยังไงนะฮะ ก็คือผมในด้านนี้กฎหมายก็คือผมไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่แต่ทีเนี้ยผมก็กำลังมองว่าในทางของญาติจะเดินในทางไหนใช่ โอเค คุณซุนอย่างนี้อาจารย์สงกรานต์อัจฉริยทรัพย์นั่งอยู่ตรงนี้แล้วนะฮะท่านเชี่ยวชาญเรื่องกฎหมาย อันนี้ผมว่าเชื่อว่าเป็นคำถามที่ญาติหลายคนคงมีอยู่ในใจนะทั้งญาติของผู้เสียชีวิตญาติของผู้บาดเจ็บเหมือนกันยกตัวอย่างเช่นคุณต้อมที่นั่งอยู่ตรงเนี้ยเขามีสิทธิ์มีเสียงมีอะไรยังไงในเหตุการณ์แบบนี้ หรือว่าเขาต้องรอรับอย่างเดียวแล้วพอสมมติมีการจ่ายไปจบแล้วจบเลยอย่างนั้นหรือเปล่าอาจารย์สงกรานต์ เราเป็นกลัวแบบนี้ก็คือหนึ่งตอนเนี้ยคือความมันปรากฏชัดอยู่แล้วว่าการกระทำดังกล่าวเนี่ย ฮะ เนื่องจากว่าท
ทางผู้เชี่ยวชาญของที่เกี่ยวเรื่องวิศวกรรมเนี่ย ครับ เขาก็บอกว่าไปตรวจสอบที่เกิดเหตุแล้วเนี่ยการควบคุมการดูแลเนี่ย ฮะ คนที่ขับเคนก็สามารถใช้ความระมัดระวังได้ ฮะ แต่ปรากฏว่าไม่ได้ใช้ความระมัดระวังให้เพียงพอ ครับ นั่นถือว่าเป็นการกระทำโดยประมาท เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายไม่ใช่อุบัติเหตุนะครับ บางทีจะไปสู้เรื่องของอุบัติเหตุนั่นนะคือการประมาท คุณจะสู้เรื่องเหตุสุดวิสัยนั้นหมายความว่ายังไงมันก็เกิดแต่เหตุเนี้ยมันไม่ใช่เหตุสุดวิสัยดังนั้นตำรวจเนี่ย อ่า คุณต้องรีบแจ้งข้อกล่าวหา อ่า กับทางตัวผู้ต้องหาก็คือ ครับ หนึ่งคนขับเครน ครับ สองผู้ควบคุมงาน ครับ ผู้ควบคุมงานนะคุมงานจริงหรือเปล่า หรือเอากระดาษแปะเหมือนตามพวกร้านขายยาหมอตี อืม คือต้องเร่งสอบ ส่วนคุณบอกว่าหนึ่งจะต้องไปสอบผู้เชี่ยวชาญจากวิศวกรรม ถ้าก็บอกว่าอยู่กรุงเทพคุณส่งประเด็นมาสอบก็ได้ทำได้ทำไมไม่ทำอ่ะแล้วรีบให้ผู้เสียหายมีด้วยกัน 3 ส่วน ครับ ส่วนแรกทายาทของผู้ตาย ครับ อันที่ 2 ส่วนของตัวผู้บาดเจ็บสาหัส ส่วนที่ 3 ก็คือผู้บาดเจ็บธรรมดาก็คือน้อยกว่า 20 วัน ดังนั้นต้องแยกเป็น 3 ส่วนตำรวจต้องเร่งกันรีบสอบเลย และภาคในพื้นที่นครราชสีมาก็มาตั้งศูนย์อำนวยการเร่งสอบได้เลยอะรออะไรกันอะรอให้เรื่องมันเงียบหรือเปล่า จริง ๆ แล้วเนี่ยส่วนกลางสำนักงานตำรวจแห่งชาติโดยท่านผบเนี่ยกิตติรัตน์พันเพชรเนี่ยท่านต้องตั้งศูนย์อำนวยการประสานงานเยียวยาเหยื่อจากเหตุเครนถล่มรถไฟในครั้งนี้ นะครับแบบบูรณาการเลยอะ ครับ นะครับไม่ว่าเป็นตำรวจก็ดีของฝ่ายปกครองก็เลยต้องช่วยกัน เรื่องของการแจ้งตายอะไรต่าง แล้วถ้าอย่างนี้คุณซุนในมุมของเขาสามคือเป็นญาติเขาต้องทำอะไรบ้าง ๆ ก็หนึ่ง สต็ปต่อไป ถ้าเขา อง่ยๆเลย ถ้าเขาต้องรู้ว่าตัวผู้ตายเนี่ยหนึ่งมีภรรยาจดทะเบียนสมรสหรือเปล่า ไม่มี ไม่มีหนึ่งมีหนึ่งถ้าเขาโสด มีหนึ่งพ่อแม่ยังอยู่เปล่า อยู่พ่อแม่อยู่ ก็พ่อแม่ก็คือเป็นบิดาโดยชอบด้วยกฎหมายทายาท6 ลำดับตามกฎหมายไปแล้ว อ่า ก็ให้พ่อแม่เนี่ยเอาทะเบียนบ้านบัตรประชาชน อ่าร วมทั้งใบมรณบัตรของผู้ตาย ครับ ทะเบียนบ้านของผู้ตาย รีบไปพบพนักงานสอบสวนไปให้ปากคำเลย ว่าฉันเนี่ยเป็นแม่เป็นพ่อของผู้ตายจากเหตุ เหตุนี้ เหตุนี้นะ ให้ปากคำขอให้ดำเนินคดีในความผิดหนึ่งประมาทเป็นเหตุให้บุญถึงแก่ความตาย โทษ10 ปีปรับ 200,000 กรณีตาย ส่วนรายอื่น ถ้าบาดเจ็บสาหัส ก็ดำเนินคดีตามประมวลอาญามาตรา300ก็คือโทษจำคุกไม่เกิน 3 ปีปรับ 60,000 ส่วนไอ้บาดเจ็บปกติเนี่ยก็คือก็ต้องแจ้งข้อกล่าวหาเช่นเดียวกัน ต้องเร่งสอบอะตำรวจอะ โอเคนี่คือเรื่องของการดำเนินคดีถูกต้องไหม ถูก แล้วเขาจะได้รับการเยียวยามากเกินกว่าที่เขาจะได้หมายถึงว่ามากกว่าที่เขาได้ณตอนนี้หรือเปล่า ได้เพียงแต่ว่าหนึ่งตอนเขาเซ็นรับเงินเนี่ยจากภาคเอกชนน่ะต้องอ่านเอกสารในรายละเอียดว่า อ่ะ ไม่ติดใจดำเนินคดีแพ่งหรืออาญาหรือไม่บางทีจะมีตัวเล็กๆ ถ้าใครเคยทำบัตรเครดิต เปิดบัญชีเคยเห็นไหมจะมีเอกสารเยอะมากแล้วเซ็นไป เสร็จแล้วไอ้พวกประเพศพวกเนี้ย จะมีหมายเหตุเล็ก ถูก เขียนว่า ไม่ติดใจดำเนินคดีอาญาหรือแพ่ง ถ้าคุณเซ็นปุ๊บ ก็หนึ่งมัน ก็จบเลย อย่างกรณีอย่างเงี้ยของผิดบางฐานเนี่ยยอมความไม่ได้อย่างประมาทตายอย่างเงี้ยถึงแม้คุณจะเซ็นไป มันจะมีพรบว่าด้วยข้อสัญญาไม่เป็นธรรมอยู่ไม่ต้องกังวล อ๋อ แต่บางข้อกล่าวหาเนี่ยคุณบอกว่าไม่ติดใจแล้ว ในความผิดยอมความได้มันจบเลย อืม ใช่ไหมเรื่องนี้สำคัญนะ แต่เรื่องของทางแพ่งนี่มันจะผูกพันนี่ว่าคุณพอใจแค่เนี้ยบางทีเอกชนเขาให้เซ็นไว้อะคนไม่รู้อ่านหลายๆตังค์มานี่อุ้ย300,000 500,000เซ็นแล้วจบ จริง ๆ แล้วเนี่ยในความเห็นนะ พอตำรวจแจ้งข้อกล่าวหา เอาตัวผู้ต้องหาฟ้องต่อศาล ครับ ไอ้เราก็ขอเข้าเป็นโจทย์ร่วมกับพนักงานอัยการได้เลย แล้วขอเรียกค่าเสียหายในทางแพ่งไปกับคดีอาญาขอให้ศาลมีคำพิพากษาไปกับคดีอาญาได้เลย ถึงแม้เขาจะเยียวยาแล้วก็ตามเลยก็ยังสามารถดำเนินตรงนี้ได้ ดำเนินคดีได้ในทางแพ่งได้ ขอเข้าเป็นโจทย์ร่วมได้ โอเคคุณซุน เพราะฉะนั้นสิ่งที่ ครับผม ที่อาจารย์สงกรานต์อธิบายผมอธิบายแบบ ครับ สั้น ครับ ๆ รวมๆให้ฟังแล้วกันนะฮะก็คือการดำเนินคดีเนี่ยเจ้าหน้าที่ตำรวจต้องรีบดำเนินคดี ช้าไม่ได้ ด้าน ใช่ อาญา ใช่ ถูกต้องไหมครับ ใช่ แล้วเราเนี่ย ใช่ เราสามารถ ถูกต้อง เราต้องไป ครับผม บอกทางเจ้าหน้าที่ ที่ อายการ ที่โรงพัก ที่โรงพัก สีคิ้ ด้วย ก่อน ว่าเราเสียหายยังไงใช่ไหมว่าเราเป็นญาติคุณพ่อคุณแม่ใช่ไหมฮะ ครับ ลูกเสียหายจากเหตุการณ์นี้จากการประมาทของ ของตัวของ ของคนนี้ของบริษัทนี้ ของบริษัทนี้ของ อ่า ลูกจ้างนายจ้างก็ต้องให้มันชัด คน ครับ กับเครนชื่ออะไร อ่า แต่ครั้นี้เป็นห่วงนิดนึงฮะท่านผู้ชมที่ดูรายการตกไปถึงวันนี้อยู่สำเนาเอกสารที่เอกชนให้เซ็นน่ะ อ่า มันมีถ้อยคำแบบนี้หรือเปล่าของภาครัฐเราไม่ห่วง น่าจะไม่มีครับเพราะว่า ไม่ ผด้ ถือว่า แล้ว น้องได้ วั ขอสำเนาเอกสารของเอกชนหรือเปล่าไอ้ของภาครัฐไม่มีปัญหาแล้วเพราะว่าภาครัฐเขาต้องคุ้มครองสิทธิ์เราอยู่แล้ว ของ ว่า เอกชน ทางเราเนี่ยไม่ บริษัท ติดใจเรียกร้องกับตัวของนายจ้างคือบริษัทผู้รับเหมาอ่ะหรือผู้ควบคุมงานอ่ะน้องได้อ่านละเอียดไหมทุกบรรทัดไหมแล้วขอสำเนาเขาไหมจริง ๆ แล้วเขาต้องให้สำเนาเรานะ 4-5 ใบมันมีแค่ใบเดียวของบริษัทอิตาเลียน แล้วก็มันมีสำเนาของพี่ชายทะเบียนบ้านของพี่ชายแต่ผมว่าน่าจะไม่มีข้อตรงนั้น มาเราอ่านให้ดู ข้อความนั้นนะ ด่าให้ดู ข้อความนั้นนะ ดูให้ดีนะดูให้ดี
ถ้าไม่มีข้อความนั้นก็จบ จะดูอีกทีนึง ถ้าไม่มีก็ไม่มีปัญหา แล้วของ ครับผม เราของผู้ควบคุมงานก่อสร้างอ่ะเขาได้มาช่วยเราไหม ไม่มีครับ ไม่มีเลยเพราะหนึ่งตอนนี้มันมีปัญหาอยู่ว่าหนึ่งผู้รับเหมาก่อสร้างก็คือคนขับเครนเป็นลูกจ้าง อันที่สองผู้ ครับ ควบคุมงานก่อสร้าง คุณต้องรับผิดด้วย ผู้คุมนะผู้คุมงานนะต้องรับผิดชอบด้วย ถูก เอาอย่างนี้ไม่คุณซุน ยังไม่มีใครมาครับ ยังไม่มีใครมา โอ ใน เค ส่วนนี้ครับ คุณซุนอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมต้องพักสักครู่สั้นๆนิดเดียวเดี๋ยวจะมีข้อมูลเพิ่มเติมจากเจ้าหน้าที่ตำรวจ ครับ ว่าเคสนี้ไปถึงไหนอย่างไร ถ้ามีการแจ้งความดำเนินคดีแล้ว ถ้าส่งอัยการสั่งฟ้องแล้ว ตรงนั้นแหละ ต้องขอเข้าไปจดร่วม ญาติผู้เสียหาย ทั้งหมด เข้าไป เป็นโจทย์ร่วม เป็นโจทย์ร่วมกับอัยการเพื่อที่จะให้เขาฟ้องแพ่งกับอาญาไปในคราวเดียวกัน ถูก เรียกร้องค่าเสียหายเพิ่มเติม ถูก ไม่เกี่ยวกับเงินเยียวยาที่เขาจะให้ณตอนนี้นะฮะ แต่ต้องดู ไม่ ว่า เกี่ยวกัน มีบัน นะ ทึกหรือเปล่าแค่นั้นสำคัญ อ้าวเดี๋ยวพักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามกันต่อครับสักครู่เดียวครับ ระบบไฟฟ้าซีเกอร์อิเล็กทริกนะครับขนาดใหญ่พิเศษนะครับ100 ลิตรนะครับใหญ่กว่าอบได้มากขึ้นนะครับและนี่นะครับก็คือธาตุไข่ทั้งหมดของเรานะฮะต้องบอกว่าเยอะมากๆเลยนะฮะแล้วก็ต้องบอกว่าโอ้โหเครื่องนี้จุจริงๆนะฮะใส่เข้าไปแบบนี้นะครับเพียงไม่กี่นาทีเราก็จะได้ธาตุไข่อร่อยๆออกมาแน่นอนครับเตาอบยังมีโปรแกรมปรุงอาหาร 12 แบบปรับฟังก์ชันง่ายๆ กับปุ่มควบคุม 4 ปุ่มตรงนี้เลยครับสำหรับความร้อนก็หายห่วงได้เลยนะครับเรายังสามารถปรับระดับตำแหน่งถาดอบได้ถึง 5 ระดับด้วยกันนะครับและมีไฟส่องสว่างสามารถเช็คอาหารผ่านกระจกเห็นได้ชัดเจนแน่นอนครับนอกเหนือจากของหวานแล้วนะครับของข้าวเราก็สามารถทำได้นะครับอย่างไก่อบตัวใหญ่ๆขนาด 3 ตัวนะครับก็สามารถอบได้ภายในครั้งเดียวนะครับต้องบอกว่าจุใจจริงๆนะครับสำหรับเตาอบขนาด100 ลิตรนะครับนอกเหนือจากไซส์นี้นะครับเรายังมีไซส์60 ลิตรนะครับสามารถเลือกใช้ได้ตามความเหมาะสมเลยนะครับสำหรับใครที่สนใจสินค้านะครับสามารถสั่งซื้อสินค้าได้ตามช่องทางด้านล่างนี้เลยครับเตาอบไฟฟ้าซีเกอร์อิเล็กทริกนะครับ สนับสนุนโดย Lift Up Your Life สร้างสรรค์ความสุขให้ชีวิต Seagull Electric กลับมากันต่อนะครับรายการถกไม่เถียงครับยังอยู่กันครบนะฮะคุณผู้ชมครับอาจารย์สงกรานต์นะฮะคุณต้อมแล้วก็แน่นอนนะฮะคุณจิราพรนะครับจากกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพกระทรวงยุติธรรมนะฮะท่านเป็นผอ.ผู้อำนวยการสำนักงานช่วยเหลือทางการเงิน และแก่ผู้เสียหายและจำเลยในคดีอาญานะครับคุณผู้ชมและอยู่ในสายกับเราคุณซุนยังอยู่นะฮะคุณซุนครับ ครับผมยังอยู่ครับยังอยู่ครับ อย่างนี้นะครับผมเชื่อว่าคำถามที่คุณซุนมีแล้วผมพยายามจะหาคำตอบให้นะครับก็คือ ครับผม ในส่วนของญาติของผู้เสียหายนะครับโดยเฉพาะญาติของผู้เสียชีวิต มีสิทธิอะไรมากไปกว่าแค่การรอรับเงินเยียวยาที่เขาสัญญาว่าจะให้นะต้องอย่างนี้ก่อนนะที่เขาสัญญาว่าจะให้หมายความว่าพอเขาให้มาแล้วเยียวยามาเสร็จปุ๊บมันจบอยู่แค่นั้นหรือเปล่าคำตอบคือไม่ใช่ ใช่ มันไม่ได้จบอยู่แค่นั้นครับมันไม่จบอยู่แค่นั้นนั่นคือการเยียวยาเบื้องต้น เป็นชาวบ้านเนี่ยครับ ใช่ไหมคุณซุนมันเป็นการเยียวยาเบื้องต้นใช่แต่ผมเป็นชาวบ้านผมเดินเรื่องไม่เป็นในส่วนตรงนี้ข้อกฎหมายไงครับผมมันก็เลยเป็นห่วงในเรื่องนี้ครับ ไม่เป็นไรคุณซุนเดี๋ยวฟังไปพร้อมๆกัน ได้ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังเพิ่มเติมนะอาจารย์สงกรานต์กำลังจะบอกว่าเฮ้ยมันไม่ได้จบอยู่แค่นั้นไอ้ที่เราทำอินโฟกราฟิกขึ้นมานะฮะเดี๋ยวที่มาขึ้นมาอีกทีนึงได้ไหมว่าเสียชีวิตประกันรถไฟได้เท่าไหร่อะไรยังไงมันไม่ได้จบแค่นั้นครับเพราะจริงๆเนี่ยเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นจากความประมาท ชัดเลย ถูกต้องไหมครับสิ่งที่จะต้องทำก็คือว่ากระบวนการยุติธรรมคือเจ้าหน้าที่ตำรวจสั่งรวบรวมพยานหลักฐานสั่งฟ้อง ถูก ส่งไปที่อัยการ ครับ ให้อัยการฟ้องเพราะ ครับ นี่คือความผิดประมาทใช่ไหมฮะ ถูก ประมาททำให้ผู้อื่นเสียชีวิต ถูก และประมาททำให้ผู้อื่นบาดเจ็บ สาหัส สาหัสด้วยนะครับ
ก็คือฟ้องใครบ้าง ถูก คนบังคับเครน ครับ บริษัท ผู้ควบคุม ผู้คุมงาน ถูก ต้องโดนหมด โดนหมดนะฮะ นี่คือคดีอาญา ระยะส่วนทางแพ่งอีก ถูกต้องไหมฮะ ครับ และในมุมของประชาชนคนที่รับผลกระทบ ฟ้องแพ่งไปด้วย ครับ ถูกต้องไหม ก็คือเขียนคำร้องตามปวิอาญามาตรา 44 ทับ อ่า 1ขอให้ศาลมีคำพิพากษาในส่วนแพ่งคดีอาญา ไปได้ ไม่ต้องไปฟ้องร้องใหม่ เออ บางทีชาวบ้านชาวช่องโอ้ยต้องไปฟ้องร้องใหม่หาพยาน อ่า เสียแล้วเวลาท่านอัยการท่านฮีโร่กับตำรวจต้องช่วยกัน เพราะฉะนั้นกำลังจะบอก ครับ ให้ครอบครัวของผู้ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ครั้งนี้ มันไม่ได้จบอยู่ที่แค่เขาจ่ายตังค์มาแล้วจบไม่ใช่ครับ ครับ คุณต้องฟ้อง คุณต้องได้มากกว่า ถึงแม้เงินมันจะทดแทนชีวิตคนไม่ได้ผมพูดมาเสมอนะถูกต้อง ครับ ถูกต้องไหมฮะแต่อย่างน้อยคุณต้องได้รับสิทธิ์ในสิ่งที่คุณควรจะได้คุณซุนนะครับ ครับผมครับ อย่างนี้ ครับ ก่อนที่จะไป คืในส่วนเนี่ยครับ ผมต้องเดินเรื่องเองหรือว่ารอเจ้าหน้าที่เขาโทรมาหรือมีของจังหวัดมาดูแลหรือยังไง อธิบายอาจารย์คือความหมายตอนที่อาจารย์เล่าให้ฟังผมสรุปนะก็คือว่าตำรวจเนี่ย ครับ ต้องรีบ ต้องรีบดำเนินคดีก่อน อันนี้อันดับแรกก่อน แจ้งข้อกล่าวหาก่อนกับตัวผู้ต้องหาตำรวจต้องบอกกับพี่น้องประชาชนแถลงข่าวต่อสื่อเลยว่าขณะนี้ ครับ แจ้งข้อกล่าวหากับคนขับเครนชื่อนายกนายขอนายหมูนายหมานายแมว อ่า นที่สอง ครับ ผู้ ผม ควบคุมงานก่อสร้างคือใคร อ่า อันที่สามบริษัทผู้รับเหมาเนี่ยคือใครผู้ควบคุมงานคือใครต้องรีบแจ้งข้อกล่าวหา อ่า เพื่ออะไรเพื่อให้ผู้เสียหายกับทายาทเนี่ยเขาได้รีบเข้าให้ปากคำ พอ ถ้าอย่างนั้นเขาจะสงสัยว่าเป็นการหมกเม็ดหรือเปล่า นี่ไง พอเขาแจ้งข้อกล่าวหาเสร็จปุ๊บเนี่ยตำรวจ ต้องรีบมีความเห็นสั่งฟ้องส่งให้อัยการ นั่น แล้วคุณตำรวจต้องรีบไปสอบผู้เชี่ยวชาญของด้านวิศวกรรม เพราะไอ้พยานปากเนี่ยสำคัญ ถูก เพราะว่าตัวผู้ต้องหาก็ต้องอ้างว่าเป็นอุบัติเหตุ อืม เป็นเหตุสุดวิสัย แต่เรามีผู้เชี่ยวชาญให้สัมภาษณ์สื่ออยู่แล้ววันที่ไปตรวจครั้งแรกบอกโอ้อย่างเงี้ยมันประมาท อ่า มันชัด ใช่ ใช่ไหมฮะ และถ้าสมมุติมีการแจ้งข้อกล่าวหาส่ง ครับ อัยการ ครับ สั่งบอกให้อัยการไล่การสั่ง ก็คือหลังจากที่อัยการผู้ต้องหาฟ้องต่อศาลแล้วเนี่ย เรา ไปพบอัยการ โอเค จังหวัดสีคิ้วเลย โอเค เพราะฉะนั้นในมุมของคุณซุนนะครับ ตอนนี้ถามว่า ครับ ต้องทำอะไร แจ้ง รอให้เจ้าหน้าที่ตำรวจดำเนินการ แจ้งข้อกล่าวหา แล้วตำรวจต้อง แล้ว มี ตำรวจ หนังสือ แจ้ แจ้ ง งไปยังบรรดาทายาทหนึ่งทายาทของผู้ตายเพราะผู้ตายตายไปแล้วคุณมาไม่ได้แน่ อืม ๆอันที่สอง อ่า ผู้บาดเจ็บสาหัส คุณก็ต้องแจ้งเขามีใครคุณมีบัญชีรายชื่ออยู่คุณคัดทะเบียนราษฎร์ ค่ะ แจ้งเขามา ก็จะได้ช่วยของยุติธรรม รีบให้ปากคำเร่งสอบ แจ้งข้กล่าวหาแล้วถ้าสมมุติแจ้งข้อกล่าวหาแล้วถูกไหมคะ เป็นคดีอาญาก็จะได้ของยุติธรรมเพิ่มอีก 200,000ในรายที่เสียชีวิต แล้วก็รายที่บาดเจ็บอะตามอาการ บางคนได้ 50,000 ถึงเกือบ 200,000 ก็มีถ้าทุพพลภาพเหลืออาการหนัก เพราะว่าสำคัญกว่าที่พี่ปิ๋มบอกเลยนะครับท่านผอบอกอย่างนี้ ค่ะ พี่ทิน คือหลังจากที่ตำรวจแจ้งข้อหาแล้วเนี่ยตำรวจก็ต้องมีรีบสรุป ความเห็นว่าตัวผู้เสียหายเนี่ยไม่ได้มีส่วนในการกระทำผิดจะออกใบแจ้งสิทธิ์ให้ไอ้ใบเนี้คือใบเบิกเงินให้กับตัวผู้เสียหายทายาทเขา เมื่อคุณไม่ให้เขาจะเบิกเงินกับกรมคุ้มครองสิทธิ์ได้ยังไงอ่ะ ตอนนี้กรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพ กระทรวงยุติธรรมพอปิ๋มเขารออยู่แล้วครับ รอที่จะเยียวยารอให้จ่ายแต่เขาต้องรอให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยฟ้องเป็นคดีก่อน อาญา เขาถึงจะปล่อยเงินออกไปช่วยเหลือได้ จริงๆ แล้วแค่แจ้งข้อกล่าวหาสรุปให้เร็วนั่นเองทุกน โอเค ผอปิ๋ม เพราะฉะนั้นคุณซุนตอนนี้รอเจ้าหน้าที่ตำรวจนะฮะเดี๋ยวผมมีข้อมูลเพิ่มเติมจากเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับแต่ก่อนที่จะไปข้อมูลเพิ่มเติมตรงนี้สั้นๆนิดเดียวกลับมาที่คุณต้อมคุณต้อมโทษทีนะครับ คุณบอกคุณไม่ได้เลยแต่คุณได้กระเช้าไม่ใช่เหรอฮะจากเหตุการณ์คุณแม่ได้กระเช้าไม่ใช่เหรอ ใช่ครับได้แค่กระเช้าคือ เกิด กระเช้านี่คือต้องไปถามอีกทีหนึ่งนะครับไม่ได้กับเขาไม่ได้บาดเจ็บแล้วก็เอามาให้นะกระเช้านี่ต้องก่อนจะกลับเนี่ยเขาต้องไปถามอีกทีหนึ่งน้าผมเป็นคนไปถาม น้าไปถามว่าอะไรทำไมถึงได้อยู่ดีๆได้กระเช้ามา น้าผมได้ก็คือเขาให้กลับบ้านใช่ไหมครับ อ่า ก็คือแล้วก็ถามว่าแล้วอย่างนี้จะเยียวยาอะไรยังไงนะก็เหมือนแบบเขาก็ที่น้าผมบอกนะครับก็คือเหมือนเขาก็รีบไปหามาให้อย่างนั้นเลยครับแล้วก็เสจแล้ว รีบไปหากระเช้ามาให้ ใช่ครับ แล้วก็มาให้ ใช่ครับ แล้วก็จบ แค่นั้น แล้ว แล้ว คุณก็ ก็ กลับบ้าน กลับบ้านใช่ แล้วก็อย่างนั้นก็ไม่มีอะไรติดต่อกันมาอีกเลย จนถึงวันนี้ ใช่มีแค่ให้มีแค่เจ้าหน้าที่ตำรวจให้ไปเอาของที่สูญหายอาหารเจอแล้ว หาเจอของแล้ว นั่งรถไปโคราชแล้วก็กลับมากรุงเทพอีกแค่นั้นนะ โอเค ไม่เป็นไรคุณต้อมวันนี้ฟังทั้งอาจารย์สงกรานต์นะทั้งผอปิ่มแล้วก็เคสของคุณซุนแล้วที่ผมคุยกันตรงนี้คุณได้ข้อมูลเพิ่มเติม ครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวคุณจะรู้ว่าคนที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ครั้งเนี้ยมีสิทธิ์มีอะไรยังไงในการดำเนินการต่อไปนะครับคราวนี้
เห็นท่านทนายสงกรานต์ถามถึง ครับ ศูนย์ใช่ไหมคะพอเกิด มี เห ไหม ตุนะคะปิ่มลงไปวันที่ 15 ครับ ทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาตั้งศูนย์ ครับ แต่ศูนย์เนี่ยจะรวมอยู่ทุกหน่วยทั้งหน่วยที่พิสูจน์อัตลักษณ์ ครับ ของตำรวจ ครับ หน่วยที่ในส่วนเยียวยาของยุติธรรม ครับ แล้วก็จะมีของทางหน่วยที่มีนักท่องเที่ยว2รายค่ะที่เสียชีวิตด้วยก็คือของเยอรมันกับของเกาหลีนะคะก็จะมีหน่วยของทางกระทรวงการพัฒนากระทรวงท่องเที่ยว แล้วก็มีของทางมหาดไทย ครับ ที่จะมาเช็คประวัติว่าเขามีญาติอะไร เพราะอย่างที่บอกอะค่ะเหมือนน้องซุนพูดเมื่อกี้อะค่ะศพบางศพหลายศพกระจัดกระจายอะค่ะ ครับ กระจัดกระจายค่อนข้างเยอะเพราะว่าค่อนข้างแบบค่อนข้างหนักอะค่ะ ครับ ทั้งถูกเผาด้วยบางศพอะไรเงี้ยค่ะเขาก็ต้องพิสูจน์อัตลักษณ์ก่อน ก็จะมีหน่วยที่มาดูทะเบียนราษฎร์ว่าใครเป็นญาติอันเนี้ยค่ะจะศูนย์เขาจะรวมโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านให้ตั้ง แล้วก็มีท่านตำรวจก็มาเก็บพยานหลักฐานเก็บอะไรต่างๆ เก็บจากญาติจากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วศูนย์สอบปากคำผู้เสียหายทายาทมีไหมตำรวจมีทำ ศู ไหม นย์สอบปิ่มเห็น มีสอบสวนไหม เห็อยู่ค่ะ แต่ว่าไม่ถึงกับเหมือนเก็บข้อมูล เก็บพยานหลักฐานอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพียงแต่ว่าถ้าศูนย์อย่างอื่นนะคะค่อนข้างเร็วอันนี้เราต้องชื่นชมกับจังหวัดนะคะ แต่เพียงแต่ว่าเหลืออย่างเดียวแล้วค่ะตอนเนี้ย ครับ คือคดี คดี เท่านั้นเอง มัน ค่ะ ไม่ขยับไปไหนเลย คดีเท่านั้นเองค่ะ อันนี้ ถ้าคดีเนี่ยโอเคละค่ะ มันก็จะอย่างที่ท่านสมการว่าได้เพิ่มของยุติธรรมด้วย แล้ว ครับ ได้ในการเรียกค่าสินไหมด้วย อย่างนี้ฮะคุณผู้ชม อันนี้ให้ความเป็นธรรมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยนะครับ เพราะ ครับ นี่เป็นเหตุการณ์ใหญ่เคสใหญ่ อาจจะต้องใช้เวลาในการเก็บหลักฐานข้อมูลต่างๆ หรือเปล่า อันนี้ผมไม่แน่ใจ ครับ นะฮะแต่ว่าอันนี้คือ1 สัปดาห์ผ่านไปแล้ว แล้วมันเป็นเหตุการณ์ใหญ่ถูกต้องไหมฮะท่านนายกรัฐมนตรีทราบเรื่องนี้ เพราะฉะนั้น ค่ะ หน่วยงานต่างๆระดมสัมภาระกำลังให้เต็มที่ในการที่จะเข้ามาเคลียร์ มารวม ถูกต้องไหมครับไม่งั้นมันจะค้างคาใจ ครับ เพราะฉะนั้นข้อมูลเพิ่มเติมจากผู้กำกับสพสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมา ท่านพันตำรวจเอกทัชพลชินวงศ์นะครับทางทีมงานของผมทีมงานถกไม่เถียงเนี่ยโทรไปสอบถามท่านนะครับ ท่านก็ให้ข้อมูลกับทีมงานรายการถกไม่เถียงบอกว่า วันนี้นะฮะเพิ่งจะมีการประชุมวันนี้นะฮะเพิ่งจะมีการประชุมพนักงานสอบสวนทั้งหมดเสร็จสิ้นครับ โดยคดีอยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐาน และการสอบปากคำพยาน ซึ่งตอนนี้สอบปากคำพยานไปแล้วทั้งหมด 90 ปากอาจารย์ 90 ปากนะครับโดยแบ่งแยกเป็น 5 กลุ่มด้วยกันนะฮะคุณผู้ชม กลุ่มที่ 1 กลุ่มผู้บาดเจ็บ กลุ่มที่ 2 กลุ่มผู้รับเหมาบริษัทอิตาเลียนไทย กลุ่มที่ 3 กลุ่มพยานแวดล้อม กลุ่มทีสี่ 4 กลุ่มการรถไฟแห่งประเทศไทย และกลุ่มที่ 5 กลุ่มผู้เชี่ยวชาญในด้านต่างๆ ขณะนี้ยังอยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐาน และสอบปากคำจึงยังไม่สามารถแจ้งข้อกล่าวหากับผู้กระทำความผิดได้ ท่านผู้กำกับสพสีคิ้วให้ข้อมูลไว้อย่างนี้ อย่างที่บอกให้ความเป็นธรรมกับท่าน เพราะว่าเคสนี้มันเคสใหญ่จริงๆ ครับ เคสใหญ่จริงๆ ซึ่งอาจจะต้องใช้เวลานิดนึง แต่ถามว่าสิ่งที่อาจารย์สงกรานต์ตั้งเป็นข้อสังเกตว่าทำไมยังไม่แจ้งข้อหา เราก็ตั้งข้อสังเกตของเราได้ ครับ เราก็ไม่อยากให้เรื่องนี้มันพอเวลาผ่านไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วมันจะเงียบหายไป ครับ ถูกต้องไหมครับ แต่ท่านให้ข้อมูลแบบนี้เราก็ต้องเชื่อข้อมูลของท่าน ครับ แต่คำถามก็คือว่าทางเจ้าหน้าที่ตำรวจมีการสอบปากคำแล้วยังครับ ของแม่ผมยัง ยังไม่มี แค่ลงบันทึกประจำวัน คุณซุนครับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้มีการโทรมาหรือว่าเรียกท่านไปสอบปากคำหรือเปล่าครับคุณซุน ยังไม่มีครับก็คือให้นี่เฉยๆวันนั้นนะวันที่เกิดเหตุที่อยู่ไอ้สีคิ้วอะครับ ยังไม่ได้โทรมาเพิ่มเติมครับ โอเคนะครับเพราะฉะนั้น ครับผม ท่านผู้กำกับบอกนะครับว่ากลุ่มผู้ที่ได้รับบาดเจ็บนะครับแบ่งเป็น 5 กลุ่มด้วยกันตอนนี้สอบไปแล้ว90 ปาก ก็ไม่รู้ว่าที่เหลือจะเป็นยังไง อาจารย์สงกรานต์มีอะไรจะพูดใช่ไหมฮะ คือผมอยากจะแย้งนิดนึงฮะ อาจารย์จะแย้งใช่ไหม แย้ ด้วยความเคารพใช่ไหม ด้วยความเคารพ อจ เลยฮะ งั้นผมด้วยความเคารพเช่นเดียวกัน ฮะ ผมอยากให้อาจารย์ไปแย้งในออนไลน์ ได้ เพราะเราไปต่อออนไลน์คุณผู้ชมสแกน QR Code หน้าจอตอนนี้นะครับไปรับชมทางออนไลน์ได้นะครับ YouTube ทางเทโรดิจิทัล Facebook ถกไม่เถียงไปกันตอนนี้ สำคัญมาก อาจารย์สงกรานต์จะแย้งยังไง แย้ง สำคัญ ผู้กำกับเลยฮะ แย้งผู้กำกับด้วยนะ ชัดเจนเลย สำคัญนะผม ใช่ เชื่อถ้าผู้กำกับตอนนี้น่าจะชมรายการ ให้ดู อ เลยฮะ นะครับ อ่า หรือดีไม่ดีนะถ้าท่านติดขัดอะไรโฟนอิน ได้ หรือเปล่า ยิ่งดีเลย ก็ยิ่งดีจะได้คุยกับท่าน ในมุมนักกฎหมายว่า นะครับ ว่าทำไมต้องรอตั้ง 90 ปากหลักฐานพยานผู้เชี่ยวชาญบอกชัดเจนแล้ว โอเค รื่องแบบนี้สามารถดำ โอ เนิ เคน คดีได้หรือไม่ ได้อย่างนี้ฮะเดี๋ยวไปต่อกันในออนไลน์ ต้อง นะครับ ติดตามเลยฮะ คุณซุนเดี๋ยวอย่าเพิ่งวางสายนะเดี๋ยวไปต่อกันในออนไลน์นะคุณต้อมด้วยนะครับกับผอ.ปิ่มและทนายสงกรานต์ไปเจอกันในออนไลน์ถกไม่เถียงครับสำหรับทีวีตอนนี้นะครับขอบคุณทั้ง 3 ท่านหน้าจอและคุณซุนนะเดี๋ยวเจอกันในออนไลน์ถกไม่เถียงครับสวัสดีครับ โอเค
ครับคุณผู้ชมครับถกไม่เถียงในช่วงของออนไลน์นะครับ ยังอยู่กับอาจารย์สงกรานต์ อัจฉริยทรัพย์นะครับ อดีตกรรมการปฏิรูปประเทศด้านกระบวนการยุติธรรมนะครับคุณผู้ชมครับ แล้วก็คุณต้อมนะฮะซึ่งเป็นลูกชายของผู้ที่รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์เครนถล่มสีคิ้วนะครับนั่งอยู่ข้างกันนะฮะคุณผู้ชมครับ ส่วนซ้ายมือของผมครับท่านเป็นผู้อำนวยการสำนักงานช่วยเหลือทางการเงินแก่ผู้เสียหาย และจำเลยในคดีอาญากรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพกระทรวงยุติธรรมนะครับท่านจิราพรตามชูกฤษณสุวรรณหรือว่าท่านผอ.ปิ๋มนะครับซึ่งท่านผอ.ปิ๋มนะฮะก็ให้ความกรุณาความเมตตากับรายการถกไม่เถียงเป็นระยะมาตลอดตั้งแต่ที่เราทำรายการมานะฮะช่วยเหลือชาวบ้านนะอาจารย์สงกรานต์เช่นเดียวกันมาให้ข้อมูลมาช่วยเหลือชาวบ้านนะให้ข้อมูลที่ผมเชื่อว่าหลายคนอาจจะไม่ทราบไม่รู้สิทธิ์ตัวเองอย่างยกตัวอย่างคุณซุนซึ่งคุณซุนก็อยู่ในสายกับเรานะคุณซุนครับคุณซุนยังอยู่นะครับ ผมยังอยู่ครับยังอยู่ครับ คุณซุนนะครับสูญเสียนะสมาชิกในครอบครัวถึง 2 คนในเหตุการณ์ครั้งนี้แน่นอนความเจ็บปวดความเศร้าเราคงไม่ต้องมาสารบายมาบรรยายหน้าจอหรอกครับมันเกินกว่าความบรรยายอยู่แล้ว แต่สิ่งที่คุณซุนต้องการทราบก็คือว่าเหตุการณ์ครั้งนี้เขาในฐานะที่เป็นสมาชิกครอบครัวเช่นเดียวกับคุณต้อมเนี่ยที่คุณแม่ได้รับบาดเจ็บเขามีสิทธิ์อะไรมากไปกว่าแค่การของในกรณีของคุณต้อมนี่คือกระเช้าแค่อันเดียวนะซึ่งกระเช้านี่โทษนะฮะถ้าไม่ได้ไปพูดยังไม่ได้ด้วยนะต้องถึงได้กระเช้า เขาเรียกว่ากระเช้าวิงวอน กระเช้าหรือคุณซุนเองถูกต้องไหมครับทางบริษัทต่างๆเนี่ยบริษัทบอกเนี่ยจะให้เท่านี้นะทางการรถไฟให้เท่านี้แต่จริงๆมันเท่านี้คือมันไม่มีเงินจำนวนไหนหรอกครับที่มันจะมาทดแทนชีวิตคนหนึ่งคนได้แต่อย่างน้อยๆมันต้องเกิดการเยียวยาที่เป็นธรรมและเต็มที่มากที่สุดถามว่าตัวเลขที่คุณซุนเขาได้รับทราบมาเนี่ยนี่คือเต็มที่ที่สุดหรือยังผมบอกได้เลยว่ายังเพราะมันแค่เป็นการเยียวยาเบื้องต้นเขาต้องได้มากกว่านี้ยังไงซึ่งอาจารย์สงกรานต์ก็ให้ข้อมูลแล้วว่าการดำเนินคดีกับผู้ที่กระทำความผิดเนี่ยมันต้องเริ่มมันต้องทำแต่ตอนนี้ยังไม่แจ้งข้อกล่าวหาเพราะก็ให้ความเป็นธรรมกับเจ้าหน้าที่ ตำรวจท่านผู้กำกับก็บอกว่ากำลังรวบรวมพยานหลักฐานมีการสอบปากคำนะครับทั้งหมด90 ปากและแบ่งออกมาเป็น5 กลุ่มด้วยกันนะที่มีการสอบปากคำทวนกันสั้นๆก็คือกลุ่มผู้บาดเจ็บกลุ่มผู้รับเหมากลุ่มพยานแวดล้อมกลุ่มการรถไฟแห่งประเทศไทยแล้วก็กลุ่มผู้เชี่ยวชาญด้านต่างๆนี่คือ5 กลุ่ม90 ปากสอบไปแล้วแต่ยังไม่แจ้งข้อกล่าวหาเพราะอยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานอันนี้คือท่านพันตำรวจเอกทัชพลชินวงศ์ผู้กำกับสภ.สีคิ้วจังหวัดนครราชสีมาเป็นคนให้ข้อมูลกับทีมงานถกไม่เถียงของผมซึ่งให้ความเป็นธรรมกับท่านเข้าใจเหตุการณ์ใหญ่มีผู้เสียชีวิตเนี่ย30 คนจากเหตุการณ์นี้บาดเจ็บอีกหลาย10 คนเหตุเกิดสัปดาห์ที่แล้วคุณผู้ชมครับศูนย์ต่างๆที่ท่านผอ.ปิ๋มบอกท่านผู้ว่าราชการจังหวัดคือทุกคนลงสรรพกำลังเต็มที่ในการเข้าไปช่วยและทางพ่อปิ๋มลงจากส่วนกลางไปช่วยด้วยค่ะซึ่งต้องขอบคุณทุกหน่วยงานที่กำลังทุ่มสรรพกำลังในการเข้ามาช่วยเหลือนะครับแต่ตอนนี้การดำเนินคดียังไม่เกิดถูกต้องให้เกิดการดำเนินคดีทางด้านของผอ.ปิ๋มเงินที่จะรอช่วยเหลือเยียวยาจากกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพเนี่ยพร้อมที่จะออกพร้อมที่จะออกอยู่แล้วถูกต้องแต่มันต้องเป็นการดำเนินคดีที่ผู้ที่ได้รับผลกระทบไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีอาญาแล้วก็ต้องเป็นการดำเนินคดีอาญาแล้วตอนนี้เราประสานกับทางท่านยุติธรรมจังหวัดนครราชสีมาท่านจะมีหนังสือไปถึงทางพนักงานสอบสวนนะคะทางตำรวจว่าตกลงคดีเป็นยังไงเพราะเราจะประชุมพรุ่งนี้ตามนโยบายของท่านผู้บริหารนะคะว่าให้ประชุมพรุ่งนี้เลยใช่ไหมฮะใช่ครับพรุ่งนี้ผมบอกได้เลยครับว่าตำรวจยังไม่ดำเนินคดีครับเพราะตามผู้กำกับบอกไงฮะว่ายังไม่ได้ดำเนินคดีเพราะแกยังรวบรวมหลักฐานอยู่ถูกไหมฮะผมไม่แน่ใจว่าพรุ่งนี้ท่านผอ.ประชุมเพราะว่าทางท่านยุติธรรมจังหวัดทำหนังสือเชิญอนุกรรมการประจำจังหวัดซึ่งมีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านรองผู้ว่ามีแพทย์มีผู้บังคับการตำรวจอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหล่านี้เป็นท่านที่เป็นอนุค่ะก็คือเราเชิญหนังสือออกไปแล้วประมาณ13:30อะค่ะพรุ่งนี้นะในรายที่เราเก็บเราสามารถเก็บมาได้ในวันที่เราเกิดเหตุนะคะหลังเกิดเหตุแล้วส่วนของน้องไม่ต้องกังวลค่ะเก็บเพิ่มประชุมต่อกันได้ค่ะเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมครับที่ชมรายการอยู่ณตอนนี้นะครับก็เรามีโหวตนะฮะเรามีโหวตอยู่นะครับคุณผู้ชมช่วยกันโหวตหน่อยคุณคิดว่าโศกนาฏกรรมเครนถล่มจะเกิดซ้ำอีกหรือไม่เป็นคำถามที่แต่ก่อนเราก็อาจจะบอกเฮ้ยมันไม่เกิดหรอกแต่หลังๆนี่คือโอ้โหมันเกิดซ้ำแล้วซ้ำเล่าคุณผู้ชมคิดเห็นยังไงนะครับเข้ามาเอาละคุณผู้ชมครับ
อย่างนี้นะฮะอาจารย์สงกรานต์จะแย้งท่านภูมิกับถูกต้องไหมฮะ ถูก แต่ด้วยความเคารพอาจารย์สงกรานต์นะครับเผอิญทางทีมงานของเราติดต่อทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้แล้วโฟนอินเข้ามา อ๋อดี ดีไหมฮะ ดีฮะ ซึ่งไม่ใช่ท่านผู้กำกับครับ ใช่ฮะ แต่เป็นท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครราชสีมาท่านให้เกียรติกับรายการนะครับท่านพลตำรวจตรีณรงค์ศักดิ์พรหมทาอยู่ในสายกับเรานะครับสวัสดีครับท่านผู้การครับ ครับสวัสดีครับ คุณ ครับ ทินท่านผู้ร่วมรายการและก็ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านครับ ครับขอบคุณ สวัสดี ท่าน ครับ นะฮะที่ให้เกียรติรายการถกไม่เถียงนะครับท่านครับคือท่านผู้การครับผมเข้าใจว่าเคสนี้เป็นเคสใหญ่นะครับแล้วก็อาจจะต้องใช้เวลาในการรวบรวมข้อมูล แต่ท่านพอจะมีการอัปเดตไหมครับว่าแนวโน้มของการดำเนินคดีเนี่ยมันจะไปในทิศทางไหน และจะใช้เวลาประมาณเท่าไหร่ครับท่านผู้การครับ ครับในขณะนี้นะครับการก่อนอื่นต้องขอแสดงความเสียใจกับญาติผู้เสียชีวิตนะครับ แล้วก็ผู้ได้รับบาดเจ็บทุกท่านนะครับ ในขณะนี้เราก็ตั้งคณะพนักงานสืบสวนสอบสวนขึ้นมาสอบสวนครับพนักงานสอบสวนมีทั้งหมด27นายนะครับ ก็เร่งสอบสวนวันนี้เข้าวันที่7แล้วนะครับ หลังจากเกิดเหตุนะครับ วันที่21นะครับ เราสอบพยานไปได้100 ปากนะครับ วันนี้ครับร้อยนิดๆนะครับ ก็เร่งกันเต็มที่ครับ ก็พยายามทำให้เร็วที่สุดครับ โอเคแนวโน้มแน่นอนนี่คือมันเป็นเหตุการณ์ประมาทใช่ไหมฮะท่านฮะ ยังไม่ชี้ชัดนะครับครับยังไม่ชี้ชัดครับ ติดขัดอะไรตรงไหนไหมครับท่านครับที่ท่านอยากจะอธิบายให้กับสังคมได้รับทราบ ครับก็พยานสำคัญนะครับคือผลการตรวจที่เกิดเหตุนะครับ การตรวจที่เกิดเหตุซึ่งจะชี้ว่าข้อบกพร่องหรือเหตุที่เกิดจากสาเหตุอะไรกันแน่นะครับ จุดไหนแน่นะครับ แล้วก็พยานหลักฐานนั้นเนี่ยเข้าองค์ประกอบเรื่องใดนะครับ แล้วก็ผู้ใดเป็นผู้กระทำต้องรับผิดชอบนะครับ โอเคเพราะฉะนั้นโอเคเข้าใจฮะท่านบอกว่าจะทำให้เร็วที่สุดนะครับ แต่ถ้าในมุมของผู้เสียหายนะฮะท่านเขาก็คงร้อนใจเหมือนกันนะท่านนะครับว่ามันจะโดนประวิงเวลาไปหรือเปล่าผ่านมา1 สัปดาห์แล้วผมเข้าใจว่า1 สัปดาห์นี่จริงๆมันก็ไม่ใช่เวลายาวนานมากนะฮะแต่ว่าร้อนใจฮะท่านฮะครับคุณทินครับเห็นใจแล้วก็เข้าใจกับญาติผู้เสียชีวิตแล้วก็ผู้ได้รับบาดเจ็บทุกท่านครับผมเข้าใจความรู้สึกนี้ดีครับจะเร่งเต็มที่ครับเมื่อพยานหลักฐานที่สำคัญที่กล่าวถึงนะครับได้มานะครับก็จะดำเนินการในขั้นต่อไปครับโดยเร็วครับโอเคครับท่านการสอบปากคำที่ตอนนี้ท่านผู้กำกับบอกนะฮะท่านผู้กำกับสพสีคิ้วให้ข้อมูลกับทางทีมงานบอกว่าสอบไปแล้ว90 ปากและมีการแบ่งเป็น5 กลุ่มด้วยกันนะครับหนึ่งในนั้นคือกลุ่มผู้บาดเจ็บซึ่งผมมีญาติของผู้บาดเจ็บนั่งอยู่ตรงนี้เขาก็บอกก็ยังไม่มีการติดต่อไปผมถามคุณซุนซึ่งเขาเสียพี่ไป2 คนจากเหตุการณ์ครั้งนี้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ครั้งนี้เขาก็บอกก็ยังไม่มีตำรวจติดต่อสอบปากคำตรงนี้ฮะท่านพอจะเร่งรัดหรือว่าดำเนินการสั่งการให้ทางด้านของตำรวจพนักงานสอบสวนติดต่อได้เร็วขึ้นได้ไหมครับครับขออนุญาตเรียนคุณทินครับเนื่องจากว่าหลังจากเกิดเหตุนะครับญาติพี่น้องบางท่านนะครับญาติพี่น้องบางท่านรวมทั้งผู้บาดเจ็บบางท่านเนี่ยก็กลับภูมิลำเนานะครับเมื่อวานนี้เราก็ประสานงานกับพนักงานสวนซึ่งญาติผู้เสียชีวิตหรือว่าผู้บาดเจ็บมีภูมิลำเนาอยู่นะครับ เพื่อให้พนักงานสวนในท้องที่นั้นๆนะครับที่ท่านอยู่นะครับไปทำการสอบสวนนะครับโอเคได้ครับผมเข้าใจท่านผู้การนะครับแต่อย่างนี้อาจารย์สงกรานต์ตอนแรกที่ท่านภูมิกับให้ข้อมูลแล้วอาจารย์สงกรานต์จะแย้งจะแย้งในประเด็นไหนอะไรไงท่านผู้การเชิญนะฮะอาจารย์สงกรานต์ท่านผู้การด้วยความเคารพกับผมในฐานะเป็นอดีตกรรมการปฏิรูปประเทศและกระบวนการยุติธรรมนะครับก็เคยประสานงานกับท่านรองศรีวรารังสีพรรณกุลรองผบ.ตร.ท่านมักจะบอกผมเสมอว่าการทำงานตำรวจต้องรวดเร็วและที่สำคัญคือในเรื่องนี้ท่านผู้การครับด้วยความเคารพนะครับมันเป็นเรื่องของการประมาทหมายถึงว่าการกระทำโดยที่ไม่เจตนาหมายถึงว่าการกระทำที่ปราศจากความระมัดระวังซึ่งบุคคลในสภาวะเช่นนั้นเนี่ยจะต้องมีตามวิสัยและพฤติการแต่คนขับเครนเนี่ยหาได้ใช้เพียงพอไม่คือเข้าตามมาตรา59 วรรคท้ายเลยฮะคือมันชัดนะถามว่าชัดยังไงทำไมผมรู้เนื่องจากว่าผู้เชี่ยวชาญด้านวิศวกรรมให้สัมภาษณ์ไปดูที่เกิดเหตุทั้ง2 จุดที่เกิดเหตุที่นี่เขาบอกชัดเจนว่าเนี่ยเกิดการประมาทส่วนทางผู้ต้องหาเนี่ยเขาจะสู้เรื่องของเหตุสุดวิสัยจบได้เลยครับเหตุสุดวิสัยนั่นหมายถึงว่าเหตุยังไงมันก็เกิดอยู่ดีซึ่งเขาจะสู้เรื่องนี้สู้ไม่ได้อยู่แล้วครับคำว่าอุบัติเหตุยังไงก็ต้องประมาทอย่างเดียวครับท่านผู้การครับด้วยความเคารพครับ
ว่ายังไงอยากให้ท่านแจ้งข้อกล่าวหาด้วยเร็วเพราะอะไรรู้ไหมครับสมมุติว่าผมเป็นทนายจำเลยเนี่ยผมก็ต้องคุยกับตัวจำเลยผู้ต้องหาแล้วเนี่ยผ่านมากี่วันต้องไปคุยกับนายจ้างว่าเฮ้ยต้องให้การแบบนี้นะหลายคนสงสัยแล้วผมในฐานะมุมหนึ่งผมเนี่ยมีด้วยกัน3 ส่วนมุมแรกในฐานะกรรมการปฏิรูปด้านกระบวนการยุติธรรม2ในฐานะสื่อมวลชนเป็นผู้ประกาศข่าวเก่าอันที่3เนี่ยคือ1เรามุมมองถามว่าถ้าเป็นทนายความเนี่ยผมก็ต้องคุยกับตัวผู้ต้องหาหรือจำเลยแล้วว่าเฮ้ยวันนั้นเหตุการณ์เป็นยังไงถ้าตำรวจเนี่ยเขาไม่สอบทันทีใดในวันเกิดเหตุเรื่องเกิดเหตุวัน2 วันเนี่ยมันเกิดจากการปรุงแต่งแล้วครับท่านผู้การครับผมเชื่อว่าตัวคนขับเครนก็ดีผู้ควบคุมงานก็ดีก็ต้องไปคุยกับนายจ้างแล้วเฮ้ยเป็นแบบนี้นะเฮ้ยเองต้องให้การปากคำงั้นไม่หลุดนะและเรื่องนี้ผมเรียนท่านผู้การด้วยความเคารพเลยนะครับเราในฐานะทั้งเป็นทั้งทนายทางฝ่ายโจทย์ร่วมก็ดีหรือเป็นทนายโจทย์ก็ดีทนายจำเลยก็ดีเรามองออกว่าแนวทางต่อสู้อย่างไรสมมติว่าคดีนี้ฟ้องเรื่องประมาทตาย10 ปีโทษปรับ200,000มีการเยียวยาผมเชื่อเลยครับว่านายจ้างเขาก็ต้องมา1ขอเป็นเหตุบรรเทาโทษขอให้ศาลรอดังนั้นจากจะด้วยความเคารพท่านผู้การอยากให้เร่งสอบทันทีทันใดทั้งนั้นเนี่ยการให้ปากคำของตัวคนขับเครนก็ดีผู้ควบคุมงานก็ดีท่านจะได้ข้อเท็จจริงมากที่สุดยิ่งนานผมเชื่อเหลือเกินครับว่ามีการปรุงแต่งแล้วจากที่เห็น1 2 3 4ปุ๊บกลายเป็น20 30 40แล้วฮะนี่คือในมุมมองผม นี่คืออาจารย์สงกรานต์กลัวจะเป็นอย่างนั้นคือง่ายๆเรามุมนักกฎหมายเราต้องมองออกว่าเราจะทำยังไงที่จะให้ทางต้นสังกัดเนี่ยรับผิดชอบน้อยที่สุดโอเคเดี๋ยวผมเข้าใจด้วยความเคารพท่านผู้การนะครับด้วยความเคารพเรียนนำเรียนท่านผู้การฮะอันนี้คือมุมมองของอาจารย์สงกรานต์นะฮะท่านผู้การณรงค์ศักดิ์ครับครับขอบคุณครับอาจารย์สงกรานต์ครับที่ได้ให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์นะครับอาจารย์ครับครับเชิญท่านมีอะไรท่านจะพูดเพิ่มเติมอะไรไหมฮะฮัลโหลท่านสายหลุดไปเปล่าทีมงานท่านสายหลุดไปป่ะฮะฮัลโหลท่านยังอยู่ป่ะท่านผู้การฮะลองประสานท่านผู้การโอเคคือเราเป็นห่วงจริงๆพี่ถิ่นแล้วก็ท่านผอปิ่นคือยิ่งนานเนี่ยตัวผู้คนขับเครนผู้คุมงานต้องมีการคุยกับนายจ้างก็ต้องมีการพูดคุยอยู่แล้วว่าควรจะต้องให้เป็นแบบนี้เขาจริงแบบนี้ยิ่งนานปุ๊บผมเกรงว่าจะมีการปรุงแต่งกลัวว่าจะเป็นอย่างนั้นโอกาสสูงเรานักกฎหมายเรามองออกคราวนี้ถ้าปรุงแต่งแล้วคนที่เสียก็คือ1ตัวทายาทผู้ตายแน่นอนผู้บาดเจ็บสาหัสผู้บาดเจ็บคราวนี้ก็ไม่มีใครไปแนะนำอีกว่า1ผู้บาดเจ็บสาหัสเนี่ยทายาทผู้ตายผู้บาดเจ็บจะต้องเตรียมอะไรบ้าง1หลักฐาน1เรื่องของการกรณีตายนะครับก็คือ1ทะเบียนบ้านใบมรณบัตรหลักฐานที่แสดงว่ามีความเกี่ยวพันกับผู้ตายอย่างไรนี่คือแล้วก็รวมทั้งเช่นผู้ตายทำการงานอะไรเรียกร้องค่าสินใหม่ทดแทนได้ค่าขาดประโยชน์จากการทำงานค่าขาดโอกาสส่วนกรณีที่บาดเจ็บสาหัสหรือบาดเจ็บเล็กน้อยเนี่ยก็ต้องเก็บหลักฐานไว้เช่นการเดินทางค่าพาหนะค่าขาดประโยชน์จากการทำงานต่างๆก็ต้องเตรียมไว้เช่นต้องเตรียมไปหาหมอกี่ครั้งอะไรยังไงคุณก็ต้องเตรียมสำคัญนะสำคัญนะครับเรื่องแบบนี้บางทีพี่น้องประชาชนเขาไม่รู้ว่าต้องบอกถูกครับถูกครับบางทีเขาไม่รู้ท่านผู้การกลับเข้ามาแล้วนะครับท่านผู้การครับครับโอเคครับท่านผู้การฮะเป็นมุมมองของท่านเป็นมุมมองของท่านอาจารย์สงกรานต์นะครับ อันนี้ก็สุดแล้วแต่ท่านนะฮะว่าจะรับไว้พิจารณามากน้อยแค่ไหนอย่างไรแต่สิ่งสำคัญครับท่านผู้การครับไม่ทราบว่าได้มีการสอบปากคำบริษัทหรือยังครับบริษัทผู้รับเหมากับผู้ควบคุมงานกับคนที่บังคับเครนวันนั้นนะฮะมีการสอบหรือยังครับครับสอบไปแล้วครับคุณดินครับสอบในฐานะพยานก่อนสอบในฐานะอะไรฮะใช่ครับอาจารย์สงกรานต์ครับในฐานะพยานนะครับใช่ครับสอบในฐานะพยานก่อนใช่ไหมครับใช่ครับเขาให้การไว้ประมาณไหนครับท่านผมต้องขอโทษด้วยนะครับขออนุญาตเก็บไว้ในสำนวนนะครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรขอโทษครับโอเคแต่เข้าใจว่านี่จะมีรอสอบอีกประมาณสักกี่ปากครับท่านครับตอนนี้สอบไปแล้ว90 ปากถูกต้องไหมครับนับถึงวันนี้ที่ท่านที่ผู้กำกับให้ข้อมูลคือข้อมูลที่ผ่านมาแต่วันนี้ไปถึงร้อยนิดๆแล้วครับ100 นิดๆแล้วใช่ไหมฮะครับแล้วถ้ามีญาติของผู้เสียชีวิตแล้วก็มีผู้เจ็บอีกนี้ก็ร่วมเกือบ200 ปากนะครับอย่างนี้ฮะท่านณรงค์ศักดิ์คุณซุนยังอยู่ในสายนะคุณซุนยังอยู่ใช่ไหมฮะหลุดไปแล้วใช่ไหมเอาอย่างนี้ไม่เป็นไรเดี๋ยวถามแทนคุณซุนเนี่ยเสียพี่ชายจากเหตุการณ์ครั้งนี้2 คนนะครับ
ครอบครัว ครับ เขาเสียคนไป2 คนตายไป2นะฮะท่านนี้คุณท่านผู้การจะแนะนำคุณซุนให้เขาทำยังไงดีฮะตอนเนี้ยให้เขาไปให้ข้อมูลเพิ่มเติมเพราะเขายังไม่มีใครไปสอบปากคำเขานะฮะ ครับผมขอโทษครับไม่ทราบว่ามีเบอร์โทรศัพท์คุณซุนไหมครับ โอเค ชื่อจริงเบอร์โทรศัพท์ ได้ นะครับขออนุญาตให้น้องที่อยู่หลังไมค์แจ้งมาที่ผมก็ได้ครับ โอเค ได้เลยครับโอ้ ครับ ขอบคุณท่านมากเลยครับ ครับ ได้ครับท่านค ครั รับบ อย่างนี้ ครับ เดี๋ยว ครับ ให้ทีมงานน้องโฟมนะน้องโฟมเดี๋ยวติดรบกวนน้องโฟมช่วยเตรียมนะเบอร์พี่ซุนนะแล้วก็ชื่อจริงนามสกุลจริง แล้วก็ชื่อญาติที่เสียชีวิตทั้ง2 คนแล้วก็เดี๋ยว ครับ ประสานไป เบอ ทาง ร์โทร ด้าน ศัพท์ ของ ติดต่ ทาง อ ผู้การ ครับ นะฮะเพื่อที่จะได้ประสานกันต่อ แล้วก็ในขครั อบ งคุณต้อมด้วยเนาะของคุณต้อมด้วย ครับ มีผู้เสียหายคนหนึ่งนั่งอยู่ตรงนี้ ก็คือคุณแม่เขาได้รับบาดเจ็บ ได้เลยครับ นะครับโอ้ต้องขอบคุณท่านมากเลยครับ อย่างนี้ครับท่านครับ ครับ ผมเข้าใจ ยินดีครับ ว่าคงต้องใช้เวลาในการสอบนะครับ อย่างไรก็ตามก็เป็นกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจ แต่ในเวลาเดียวกันเราก็ต้องรออย่างมีความหวังอย่างเร็วที่สุดนะครับท่านผู้การครับ ครับผมครับ คุณซุนกลับมาแล้วนะคุณซุน ครับผมกลับมาแล้วค โอ รับ เคคุณซุนอย่างนี้พอดีตอนที่ ผม สายหลุดไปนะท่านผู้กำกับการตำรวจภูธรจังหวัดนครราชสีมาท่านพลตำรวจตรีนรงค์ศักดิ์ท่านบอกว่าเดี๋ยวให้ทีมงานของผมเนี่ยน้องโฟมเนี่ยเอาเบอร์ของคุณซุนกับชื่อนามสกุลจริง แล้วก็ชื่อของญาติที่เสียชีวิตไปเนี่ยเดี๋ยวส่งให้กับทางท่านแล้วเดี๋ยวท่านจะประสานเรื่องของการสอบปากคำอะไรเนาะคุณซุนก็ โอเค นะตามนี้แล้วเดี๋ยวเข้าสู่กระบวนการนะครับคุณซุนไม่ต้องกังวลในประเด็นนี้นะครับโอเคไหมครับ คือมันจะนานไหมครับคือเดือนนี้มันจะเสร็จไหมภายในเดือนนี้ นั่นเป็นสิ่งที่ผม ตอบไม่ จะถาม ได้ ท่าน ใช่ไหม ผู้การเหมือนกัน นี่ไงท่านผู้การเห็นไหมอันนี้ผมไม่ได้เตรียมกับญาติผู้เสียหายเลยนะ ทุกคนรออยู่ว่าตกลงมันจะใช้เวลานานไม่นานยังไงอย่างนี้ครับท่านผู้การก็เข้าใจถึงความร้อนใจของญาติพี่น้องเนาะเราก็ ครับผม จะพยายามเร่งให้เร็วที่สุดแล้วกันผมใช้คำนี้เนาะเพราะคงไปตีกรอบเวลาคงจะลำบากหรือเปล่าอาจารย์สงกรานต์มันตีโดยปกติเขาใช้เวลาประมาณเท่าไหร่จากประสบการณ์ของอาจารย์ คืออย่างนี้ถ้าเกิดรวบรวมพยานหลักฐานได้เนี่ย อืม ก็คืออยากให้ตำรวจรีบแจ้งข้อกล่าวหา กับตัวผู้ต้องหาโดยเร็วครับท่านผู้การครับด้วยความเคารพครับเพราะว่าหนึ่งหลังจากแจ้งข้อกล่าวหาแล้วเนี่ยตอนนี้เรามีหนึ่งผู้เชี่ยวชาญจากด้านวิศวกรรมที่ให้สัมภาษณ์สื่อและเขาก็พร้อมที่ให้ปากคำว่าเป็นการเรื่องของการประมาท อันที่สองอยากให้แจ้งข้อกล่าวหาโดยเร็วเพราะอะไรครับเพราะว่าตัวของทายาทผู้ตายหรือผู้บาดเจ็บเนี่ยเขาจะได้หลักฐานใบแจ้งสิทธิ์จากโรงพักเนี่ยเพื่อไปตั้งเบิกจากกรมครองสิทธิ์ได้ครับท่านผู้การครับ เดี๋ยวจะขอความอนุเคราะห์ท่านผู้การค่ะ เพียงแค่ท่านผู้การให้พนักงานสอบสวนนะคะแจ้งสิทธิ์ตามแบบ แจ้งสิทธิ์ ที่เราเคยตกลง MOU กันกับผบตรค่ะ ในแบบแจ้งสิทธิ์นะคะจะวิเคราะห์ว่าผู้เสียหายไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง เราก็จะได้ประชุมพรุ่งนี้บ่ายครึ่งอะค่ะเพื่อที่จะช่วยเหลือคนที่เขาเสียชีวิตและบาดเจ็บก่อนนะคะท่านผู้การนะคะค่ะเพราะว่าทางเราเองจะไม่ได้รอผลการสอบสวน เพราะว่าเรารู้ว่าใช้เวลาค่ะ ครับ ค่ะ นะครับท่านผู้การครับ ครับครับคุณดินครับ ได้ครับยังไง ค่ะ รบกวนท่านด้วยนะครับพอดีท่านผู้อำนวยการสำนักงานช่วยเหลือทางการเงินแก่ผู้เสียหายและจำเลยในคดีอาญากรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพกระทรวงยุติธรรมนั่งอยู่กันในรายการด้วยนะฮะท่านจิรพร ครับ ค่ะ ครับ ขอบคุณท่านมาก ๆเลยนะครับ แล้วก็อย่างนี้นะฮะผมขอส่งสารกำลังใจไปให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจทุกท่านในเหตุการณ์นี้ผ่านท่านนะฮะท่านผู้การครับนี่ ครับขอบคุณครับคุณดินครับ พี่ ขอบคุณ ผู้การครับด้วยความเคารพครับผมทนายสงกรานต์ครับ อ่ะ พี่ผู้การครับอีกประมาณสักกี่วันครับที่จะแจ้งข้อกล่าวหาอยากขอความเมตตาท่านนิดนึงบางทีพี่น้องประชาชนอยากจะรู้นิดนึงเพราะว่าเขาก็รอการแจ้งข้อกล่าวหาเสร็จปั๊บเนี่ยทางกรมครองสิทธิ์เนี่ยเขาจะได้ไปขอใบแจ้งสิทธิ์จากโรงพักสีคิ้วอย่างเงี้ยครับประมาณอีกสักนานไหมครับท่านผู้การ ขออนุญาตครับอาจารย์สงกรานต์ครับ ครับครับ ขออนุญาตเรียนอาจารย์ว่าบางสิ่งบางอย่างเนี่ยเป็นสิ่งที่ต้องรอเช่นผลพิสูจน์นะครับอาจารย์ครับหรือว่าคณะกรรมการที่จะมาตรวจ ครับ ที่เกิดเหตุอีกครั้งหนึ่งนะครับอาจารย์ครับตรงนี้นะครับ ครับผม ถ้าเกิดมาแล้วเนี่ย ตรงนี้ผ่านไปแล้วปุ๊บผมก็ได้รีบดำเนินการโดยด่วนเลยครับอาจารย์ครับ ครับผม ได้ครับ กราบขอบพระคุณครับ ขอบคุณมากครับท่านผู้การอีกครั้งหนึ่งนะฮะก็อย่าง ครับ ที่บอกไปไม่ได้จะไม่มีการตำหนิไม่เป็นไรนะฮะท่านครับ เพียงแต่อยากจะสะท้อนนะครับถึงความรู้สึกของประชาชน ซึ่งผมเชื่อว่าท่านทราบดีอยู่แล้วนะครับ ครั ก็ บเข้าใจทุกท่านเลยครับ แล้วก็เป็นย้ำอีกครั้งหนึ่งเป็นกำลังใจให้ท่านกับเจ้าหน้าที่ตำรวจทุกท่านในการดำเนินการตรงนี้ให้บรรลุล่วงอย่างเต็มที่ ซึ่งท่านก็ทำเต็มที่อยู่แล้ว แล้วก็ขอบคุณเจ้าหน้าที่ตำรวจทุกท่านด้วยนะครับในเหตุการณ์ครั้งนี้นะครับท่านครับ ครับ ขอบคุณมากนะครับท่านครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ สวัสดี ขอบคุณครับ ท่านพลตำรวจตรีนรงค์ศักดิ์พรหมทาท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครราชสีมา ซึ่ง
เข้าใจเนาะเพราะมันเป็นเหตุการณ์มันโอ้โหมันเป็นเหตุการณ์ใหญ่แล้วมันคงต้องใช้เวลาแต่อย่างน้อยเราก็ทราบแล้วตอนนี้ประมาณ100 กว่าปากแล้วนะครับอย่างน้อยท่านก็เดี๋ยวจะดำเนินความสะดวกให้กับคุณซุนนะคุณซุนยังอยู่ในสายกับเรา แล้วก็เดี๋ยวให้พี่ต้อมด้วย แล้วคุณผู้ชมที่บางท่านที่ชมรายการแล้วก็อาจจะทราบว่ามันมีเพื่อนหรือว่าญาติอยู่ในเหตุการณ์แบบนี้คล้ายๆคุณซุนกับคุณต้อมเนี่ยก็ลองติดต่อเข้ามาเพื่อที่จะประสานกลับไปที่เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับเพื่อให้ดำเนินการอย่างถูกต้องนะครับคุณผู้ชมครับเอาละผมมีตัวเลขตรงนี้นะฮะคุณซุนมีอะไรกังวลอีกหรือเปล่าครับคุณซุนครับอยากจะทราบว่าพอดีสิ้นเดือนนี้มันจะจบไหมคดีเนี้ยโอเคอย่างนี้ผมพูดอย่างนี้ก่อนนะครับว่าในการดำเนินคดีอะฮะมันอาจจะต้องใช้เวลาดำเนินคดีอยู่แล้วนะครับแต่ว่าในการแจ้งข้อกล่าวหาอันเนี้ยมันตีเป็นเวลาเป๊ะๆมากไม่ได้เพราะว่ามันต้องรอทั้งพทรอทั้งวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยในการตรวจสอบพื้นที่ให้มันชัดเจนซึ่งต้องให้ความเป็นธรรมกับทางหน่วยงานต่างๆเพราะมันต้องใช้เวลาเพราะมันเป็นเหตุการณ์ใหญ่อะคุณซุนแต่อย่างน้อยให้รับทราบว่าทุกหน่วยงานทราบครับว่าเขาต้องเร่งเพื่อที่จะสรุปแล้วสื่อเองเราก็จะตามเรื่องนี้เป็นระยะเพื่อให้เขารู้ว่าเราไม่ได้ลืมนะครับเราต้องได้รับความเป็นธรรมที่เรากลัวก็คือกลัวเรื่องมันจะเงียบนี่ฮะ กลัวตรงนี้มากที่สุดกลัวเรื่องมันจะเงียบเพราะว่าที่ผ่านมามันจะเป็นอย่างนี้ขอบคุณที่พูดแทนใจใครหลายคนผมก็ครับผมรู้สึกเหมือนกันกับคุณซุนนะเพราะว่าก็อย่างผมกับคุณซุนเนี่ยเขาไม่ได้รับการติดต่อแล้วก็ยังมีอีกหลายคนที่ไม่ได้รับการติดต่อจากทางนักข่าวหรือว่าตำรวจอะไรเงี้ยแล้วส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบพวกชาวบ้านอะไรเงี้ยที่อาจจะไม่ได้โพสต์ตามหาหรือว่าไม่มีโทรศัพท์ติดต่อญาติยากลำบากเนี่ยเขาจะได้รับการเยียวยานี้จริงหรือเปล่าเนี่ยถูกต้องครับคุณต้อมพูดได้ถูกต้องคุณซุนก็พูดถูกต้องมากนะครับครับผมมันก็เป็นปณิธานของถกไม่เถียงนะตั้งแต่ทำรายการตอนแรกๆตั้งแต่วันแรกเนาะที่ผ่านมาว่าเราจะพยายามเป็นกระบอกเสียงให้กับสังคมให้มากที่สุดในเหตุการณ์ต่างๆนะครับแล้วก็ถึงแม้หลายเดือนที่ผ่านมานะฮะเราจะไปจับเรื่องของการเมืองเพราะผมเชื่อว่าโครงสร้างของประเทศมันบิดเบี้ยวแล้วมันจะต้องปรับที่โครงสร้างของประเทศนะฮะเพราะปัญหาต่างๆมันเกิดขึ้นจากการเมืองอ่ะใช่ไหมครับอย่างเช่นกรณีอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะอย่างบริษัทโทษนะฮะมันเป็นข่าวแล้วพูดได้นะบริษัทอิตาเลียนไทยคุณซุนคุณต้อมใช่ไหมท่านผอ.ปิ๋ม2 เหตุการณ์ใน2 วันติดกันเลยติดกันด้วยนะครับและเป็นที่น่าสังเกตครับทั้ง2 เหตุการณ์มีชื่อบริษัทอิตาเลียนไทยเข้ามาเกี่ยวข้องแต่ตัวเลขการเยียวยานี่ขนาดบริษัทเดียวกันนะฮะ2 เหตุการณ์ตัวเลขการเยียวยาการจัดการมันแตกต่างไม่เหมือนกันห่างกันมากถ้าย้อนกลับไปตึกสตง.ก็มีบริษัทอิตาเลียนไทยเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยถูกต้องไหมฮะเนี่ยสีแดงคือเสียชีวิตบาดเจ็บคือสีเหลืองแล้วดูตัวเลขของการเยียวยามันไม่เหมือนกันอ่ะตึกสตง.ถล่ม1 ล้านเสียชีวิตถูกต้องไหมฮะเครนถล่มทับรถไฟความเร็วสูงก็คือเหตุการณ์ที่ครอบครัวคุณซุนเจอกับคุณแม่ของคุณต้อมเจอเขาเยียวยาประมาณเท่าไหร่1.5 ล้าน1.6 ล้านแต่เครนถล่มพระราม 2ให้ประมาณสัก1.7 ล้านกว่าคือมันตัวเลขมันไม่เหมือนกันมาตรฐานมันเหมือนกันอ่ะผมเลยไม่เข้าใจว่าตกลงมันบริษัทเดียวกันแต่เยียวยาไม่เหมือนกันอย่างเงี้ยฮะนึกออกไหมฮะนี่เป็นข้อสังเกตของเราฮะที่ผมก็ไม่รู้เขาใช้เกณฑ์อะไรวัดเนาะในการเยียวยาทั้งที่ชีวิตเหมือนกันถูกฮะชีวิตเหมือนกันผมก็พูดในฐานะแบบผู้ที่บาดเจ็บนะครับพูดแทนว่าเขาจะได้รับการเยียวยาจริงๆใช่ไหมครับเพราะว่าก็เนี่ยถ้าเขาไม่ได้ติดต่อทางรายการหรือว่าไม่มีตำรวจแจ้งไปอะไรเงี้ยอย่างที่คุณซุนหรือผมเป็นเนี่ยนั่นแหละที่น่าเป็นห่วงโอเคเอาเป็นว่าตอนนี้ท่านผู้การรับเรื่องในประเด็นนี้ไปแล้วนะครับคุณซุนครับยังไงเดี๋ยวรอการติดต่อไปนะเพื่ออย่างน้อยให้คุณเข้าไปให้ปากคำนะครับก็คือถ้าให้ผมไปให้ปากคำนี้สน.แถวบ้านหรือว่าต้องบินไปนู่นเพราะว่าผมไกลครับ1 โลตอนนี้คุณอยู่ที่ไหนนะอยู่ยะลาครับอยู่ยะลาจริงๆส่งประเด็นไปสอบก็ได้ส่งประเด็นไปสอบเอาอย่างนี้เดี๋ยวบอกเขาตรงๆเลยผมอยู่ยะลาครับผมไม่มี1ไม่มีเวลา2โอ้โหต้องค่าใช้จ่ายเดินทางนู้นนะเดี๋ยวให้ทางผู้การเป็นคนให้คุณซุนอาจารย์เสนอนิดนึงนะครับก็คือภาษาท่านผู้การบอกว่าขอให้ทางโรงพักสีคิ้วเนี่ยส่งประเด็นไปสอบตามภูมิลำเนาของทายาทของผู้ถึงแก่ความตายหรือผู้ตายได้
หรือทาง อันนี้ ผู้บาดเจ็บ ได้ ได้เรียกว่าส่งประเด็นนะครับใครดู ครับ รายการ ผม ถกไปเถียงอยู่วันนี้ก็ให้ใช้สิทธิ์แบบนี้นะครับไม่ต้องเดินทางไกลไปถึงโรงพักสีคิ้วนะครับส่งประเด็นไปได้หมดเลยครับจะได้เร็วฮะ อ่ะ ถ้างั้น เดี๋ยวลองคุยกับท่านผู้การหรือทีม ครั งาน บ ท่านผู้การดูแล้วกันตอนที่เขาติดต่อมานะคุณซุนนะครับ โอเคครับผมได้ครับ คุณซุนเป็นกำลังใจให้นะครับ แล้วก็ขอแสดงความเสียใจ ครับผม อีกครั้งหนึงนะครับคุณซุนครับ ครับครับ ขอบคุณครับ ครับสวัสดีครับ ครับ คุณซุนครับ ครับสวัสดีครับ ครับ นี่ไงทำไมเราถึงมาทำการเมืองไงอาจารย์ ค ส รับ งกรานต์เพราะผมเชื่อว่ามันมีหลายอย่างที่มันบิดเบี้ยวในสังคม ครับ และนี่ก็เป็นอีกเหตุการณ์หนึ่งที่ทำให้คุณผู้ชมคงได้ตั้งคำถามเหมือนกันเนาะว่ามันเกิดขึ้นซ้ำซากแบบนี้ แล้วทำไมยังอยู่อย่างนี้ได้ ครับ ถูกต้องไหมครับ แน่นอนท่านผอมาตรงนี้แล้ว เดี๋ยวหลังจากตรงนี้หลังจากรายการได้พูดคุยเพิ่มเติมกับ ค่ะ กับคุณต้อมเพียงแต่ ค่ะ ทางผอทำงานเต็มที่อำนวยความสะดวกให้กับประชาชนที่ได้รับผลกระทบอย่างเต็มที่ ตอนนี้รออย่างเดียว รอ ผลของคดี ผลของคดี ค่ะ นะ ผล ฟ้อง คดี ไม่ฟ้องแจ้งยังไงก็ว่ามา ดำเนินคดีอาญาค่ะ ยังไงต้องฟ้องสถานเดียวครับไม่ฟ้องไม่ ใช่ ได้ มันต้องแจ้ง ไม่ฟ้องเรื่องใหญ่ ถูกครับ หลักฐานมันชัดนะครับ เพราะว่าพยานผู้เชี่ยวชาญให้สัมภาษณ์ อือฮึ ชัดอยู่แล้วว่าเป็นเรื่องของการประมาท อือฮึอืม จะบอกเป็นอุบัติเหตุก็คือประมาทนั่นแหละ ประมาทจนทำให้คนอื่นเสียชีวิต ถูก และได้รับบาดเจ็บสาหัสและได้รับบาดเจ็บนะครับกับชีวิตและจิตใจเอาละครับคุณผู้ชมครับ อ๋อ มาถึงช่วงนี้ฮะขออนุญาตท่านผอครับไม่ได้มานาน อยากจะมอบของดีๆ ให้ฮะคุณต้อมขออนุญาตนะครับ อาจารย์สงกรานต์ ครับได้เลยฮะ เติมพลังเสียงนิดนึงอาจารย์ กำลังเสียงกำลังนั่นเลยครับ ขอขอบคุณนะครับเม็ดอมซิงค์พลัสผลิตภัณฑ์ไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มานะครับมี 3 สูตรที่มีคุณประโยชน์จากวิตามินหลากหลายชนิดครับเม็ดอมซิงค์พลัสวิตามินซีและโคคิวเทนกลิ่นองุ่นมะนาวเม็ดอมซิงค์พลัสลูทีนและบิวเบอรี่กลิ่นแบล็คเคอร์เรนต์เม็ดอมซิงค์พลัสเบต้ากลูแคนกลิ่นสตรอเบอรี่นะครับซิงค์มีส่วนช่วยในการทำหน้าที่ของระบบภูมิคุ้มกันและกระบวนการต่อต้านอนุมูลอิสระ ถ้าเจ็บคอไอหรืออยากเสริมภูมิคุ้มกันนะครับเลือกไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มาหาซื้อได้ที่ร้านสะดวกซื้อซูเปอร์มาร์เก็ตและร้านขายยาทั่วประเทศไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มาก้าวสู่ 60 ปีอย่างมั่นคงและยั่งยืนนะครับขอบคุณมากๆครับไมบาซินที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงนะครับ ต่อกันที่ของดีครับท่านผอ.ปิ๋มผมว่าท่านได้ใช้แน่นอน ช่วงนี้อาจจะเหนื่อยเพลียๆเวียนหัว ใช่ นิด ค่ะ นึงนะครับอมเสร็จแล้วดมต่อนะ เหมือน ครับ มันนอนไม่พอ เหมือนนอนไม่พอของดีฮะนี่ครับ ขอบคุณค่ะ นะพี่ต้อมอาจารย์สงกรานต์ มาครับ ขออนุญาตครับอาจารย์ครับนี่ฮะยาดมสมุนไพรตรามังกรทองนะครับบรรเทาการวิงเวียนศีรษะหอมเย็นชื่นใจจากอ้วยอโนสดอันนี้คือสูตรดั้งเดิมของเขาเลยนะครับกระปุกสีน้ำเงินแล้วก็ฉลากสีเหลืองนะครับแต่เขายังมีสูตรดอกไม้หอมด้วยนะซึ่งสูตรดอกไม้หอมของอ้วยอันโอสดตรงนี้นะครับได้รับรางวัล Premium Herbal Products นะผลิตภัณฑ์สมุนไพรคุณภาพจากกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกนะครับบรรเทาการวิงเวียนศีรษะหอมเย็นชื่นใจจากอ้วยอันโอสดนะครับขอบคุณมากๆครับยาดมสมุนไพรตรามังกรทอง ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ที่อยู่เคียงข้างถกไม่เที่ยงครับ ต่อกันที่เครื่องใช้ไฟฟ้าขนาดเล็กที่ตอบโจทย์ทุกการใช้งานนั่นก็คือ Seagull Electric นะครับแต่ผมจะแนะนำอันนี้ฮะไซส์ใหญ่จุใจครับอบอร่อยแบบมือโปรครับเมนูไหนก็เอาอยู่ครับเตาอบ100 ลิตรฮะขนาดใหญ่พิเศษอบได้เยอะในครั้งเดียว มีปุ่มควบคุม4ปุ่มนะครับปรับฟังก์ชันได้อย่างอิสระแบบมืออาชีพฮะ Seagull Electric เครื่องใช้ไฟฟ้าขนาดเล็กที่ตอบโจทย์ทุกการใช้งานครับนี่ฮะของดีครับจาก Seagull Electric ขอบคุณ Seagull Electric ที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงนะครับ ผมว่าพอปิ่มช่วงนี้หนัก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเจ็บคอ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการวิงเวียนศีรษะ ท่าน้ำขาว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของท้องอืดท้องเฟ้อ ท่านผอครับ ช่วยท่านได้ครับ ปัญหา108 ปัญหา108นะอาจารย์สงกรานต์ของดี อันนี้อาจารย์ยังไม่เคยชิมแน่แต่ของดีฮะของดีฮะยาท่าตุน้ำขาว 49 บาทฝาสีฟ้าตราหารคู่ครับมาตรฐานสากล หาซื้อง่ายตามร้านขายยาแผนปัจจุบันทั่วไปราคาเพียง 49 บาทเข้าถึงง่ายจาก HK Pharmaceutical นะครับ HK Pharmaceutical นะฮะเป็นผู้ผลิตยาธาตุน้ำขาวตัวนี้นะครับซึ่งยาธาตุน้ำขาวตราหารคู่ตรงนี้นะฮะ 49 บาทนี่เข้าถึงง่ายเขามาตรฐานสากลจริงๆฮะแก้ท้องอืดท้องเฟ้อนะครับยังมีคุณสมบัติในการรักษาลำไส้อักเสบนะฮะฆ่าเชื้อโรคในลำไส้ด้วยนะฮะอันนี้ของดีจริงๆฮะลองดูครับยาธาตุน้ำขาว 49 บาทเท่านั้นฮะแต่มาตรฐานนี่คือระดับสากลยืนยันฮะ HK Pharmaceutical นะครับ
ต่อกันที่ผงปรุงรสหน่อยนะฮะชีวิตคนเราต้องมีรสชาตินะฮะ ใช่ ท่านผอหลังจากที่ท่านทั้งอมแล้วทั้งดมแล้วทั้งกินยาต้านแล้ว ต้องเป็นแม่บ้าน ท่านต้องทำกับข้าวด้วย เพราะฉะนั้นท่านต้องมีฮะผงปรุงรสรสหนึ่งครับ มีให้เลือกหลากหลายรสชาตินะครับปรุงอร่อยแน่รสหนึ่งครับไม่ว่าจะเป็นรสไก่รสหมูรสเนื้อฮะต้มผัดแกงทอดยำหอมอร่อยได้ทันใจ ต้องรสหนึ่ง No. 1ปรุงอร่อยแน่รสหนึ่งครับหาซื้อได้แล้ววันนี้ที่ Shopee Lazada TikTok กูเม่มาร์เก็ตฟู้ดแลนด์และซุปเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปปรุงอร่อยแน่รสหนึ่งนะครับขอบคุณมากๆครับ ท่านผอ มีคนพูดในไลฟ์ด้วยค่ะว่ามาออกรายการนี้คุ้มเลย ออกคุ้มฮะคุ้มฮะ อ๋อ คุ้มแน่นอนของดีฮะท่านผอครับ ท่านผอต้องกลับไปทำกับข้าว ให้คนที่บ้านนะค ข รั อบ บคุณค่ะ ด้วยผงปรุงรสรสหนึ่งนะฮะพี่ต้อมทำกับข้าวป่ะ ครับ ทำอันนี้ของดี อาจารย์สงกราร ครับ อาจารย์สงกรารจะให้บ้านไหนดีฮะ ไม่วันเดียว อ๋ ฮะ อบ้านเดียวครับโอเคครับ ครับสวัสดีครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ ทำกับข้าวเสร็จยาธาตุต่อ เดี๋ยวนะเดี๋ยวอาจารย์ ครับ มีบ้านเดียวใช่ไหมฮะ เดียวครับ แต่ถ้าอาจารย์มองหาบ้านใหม่ ต้อง หรืออีกบ้านหนึ่ง อ่า นี่ผมแนะน มี ำใครกำลังหาบ้านหรือคอนโดแนะนำแอปนี้ครับ แอปบ้านฮะ โอ้ บาย แจ๋ว แจมเป็นแอปค้นหาอสังหาจากเครือ J-Mart Group ครับ จากเครือ J-Mart Group ครับ มีทรัพย์ให้เลือกกว่า 5,000 รายการนะครับ บ้านคอนโดทำเลดีลดสูงสุดถึง 15%ใช้ง่ายครับ ค้นหาตามงบและทำเลได้ทันที และนัดดูทรัพย์ผ่านแอปได้ฟรีด้วยนะครับ ใครที่กำลังหาบ้านดีทำเลโดน ราคาถูกโหลดแอปบ้านติดเครื่องไว้ได้เลยนะครับ ตอนนี้ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook ถกไม่เถียงและ Facebook และ YouTube Tero Digital นะครับ Facebook ถกไม่เถียง Facebook และ YouTube ของ Tero Digital นะครับ อันนี้นี่คือตัวอย่างอสังหานะฮะที่อยู่ในแอปบ้านๆคุณสามารถที่จะเสิร์ชได้ ผมบอกได้เลยฮะดีฮะเป็นแอปค้นหาอสังหาจากเครือ J-Mart Group เขามีชื่ออยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นแบบนี้เลย คุณต้อมสนใจถ้าหาที่อยู่ใหม่เนี่ยแอปบ้านๆเนี่ยนะฮะหรือพี่สงกรารผมพี่สงกรารเล็งได้เลยนะฮะ ได้ คอนโดนะฮะ แจ๋วเลย จะมีอีกสัก 2-3 ห้องอะไรอย่างเงี้ยนะอาจารย์สงกราร ครับ นี้ดีโดน อ่า แน่นอนนะครับ มาต่อกันที่นวัตกรรมใหม่ล่าสุดตรงนี้นะครับ คุณผู้ชมครับ BrainTech Tri Screen นะฮะเป็นจอเสริมสุดล้ำที่สามารถทำงานได้พร้อมกันถึง 4 หน้าจอในเวลาเดียวกันครับ ด้วยความคมชัดระดับ Full HD นะฮะและการเชื่อมต่อที่ง่ายสุดๆครับ เพียงเสียบสาย USB Type C ก็ใช้งานได้ทันทีนะฮะน้ำหนักเบาด้วยพกพาสะดวกนะครับ ถ้าท่านสนใจนะฮะกดเข้าไปที่ Facebook Tero Digital Facebook Tero Digital นะครับอย่าพลาดนะฮะตอนสั่งซื้อให้กดโค้ดด้วยนะครับ ใส่โค้ด Let's Play AI Let's Play AI นะครับรับส่วนลดทันที 2,000 บาทนะครับรับส่วนลดทันที 2,000 บาทนะครับนี่คือ BrainTech Tri Screen นะครับขอบคุณมากๆครับ BrainTech Tri Screen อะไรต่อฮะชนโรมาทิกเหรอฮะให้โอกาสผมได้โปรโมทของผมแล้วใช่ไหมถ้าท่านมือแห้งมาฮะมือแห้งมาฮะครีมทามือครับชนโรมาทิกพิมพ์คำว่า CHOL ใน Shopee Lazada TikTok Facebook นะครับหรือไปที่ตะกร้าใน YouTube ตอนนี้นะครับเรากดเข้าไปเนี่ยหนึ่งในนั้นคือชนโรมาทิกชนโรมาทิกเป็นแบรนด์ของผมนะฮะที่เราทำมาหลายปีแล้วนะครับแต่ผมอยากแนะนำตัวนี้ครับ CHOL ครีมทามือเป็นครีมทามือสูตรน้ำมันหอมระเหยแท้ครับเราไม่มีน้ำหอมในนี้นะฮะเป็นน้ำมันหอมระเหยแท้จริงๆนะครับซึ่งน้ำมันหอมระเหยมีคุณสมบัติในการบำบัดฟื้นฟูอยู่แล้วนี่เป็นเรื่องที่ทุกคนรู้อยู่แล้วนะครับคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นเราใส่สารสกัดที่จากเป็นธรรมชาติอยู่ในครีมทามือผมมีประมาณ50 SKU ครีมทามือเป็นหนึ่งในนั้นเท่านั้นนะฮะเพราะเราเชี่ยวชาญเรื่องของน้ำมันหอมระเหยแท้ไม่งั้นเราขายในศูนย์การค้าไม่ได้มาหลายปีหรอกครับถ้าท่านยังไม่มั่นใจบอกว่าเฮ้ยมันของดีจริงเหรอมันไม่เหนียวจริงๆเหรอมันไม่เหนียวเนินหนาแล้วมันซึมไวจริงหรือเปล่ามันฟื้นฟูมันบำรุงได้จริงหรือเปล่าถ้ายังไม่มั่นใจไปดูที่ร้านของผมได้ครับไอคอนสยามฮะอยู่ที่เซ็นทรัลเวิลด์ก็มีนะครับหรือถ้าท่านสะดวก M Quartier นะอยู่ตรงพร้อมพงษ์ตรงนี้ก็สามารถไปได้หรือว่าถ้าท่านเดินทางไปต่างประเทศนะฮะขาออกครับ King Power ครับผมก็มีร้านอยู่ที่ King Power มี2ร้านใน King Power ด้วยนะครับหรือท่านอยู่ภูเก็ตอยากจะเดินทางออกนอกประเทศขาออกนะฮะก็ไปที่ King Power ที่ภูเก็ตได้ขายมาหลายปีแล้วนะครับเพียงแต่ว่าผมขายให้ชาวต่างชาติเป็นหลักนะฮะเป็นชาวต่างชาติซะส่วนใหญ่เพราะห้างศูนย์การค้าไอคอนสยามเซ็นทรัลเวิลด์เนาะจะเป็นชาวต่างชาติซะส่วนใหญ่ในการเดินห้างถูกต้องไหมครับแต่คราวนี้ผมคุยกับทีมงานบอกเฮ้ยตั้งแต่ปลายปีที่แล้วบอกให้เราอยากจะให้คนไทยได้ลองใช้เพราะว่าชาวต่างชาติยอมรับแล้วนี่เรามั่นใจแล้วนี่ทำมาหลายปีแล้วให้คนไทยได้ลองใช้ก็เลยเริ่มต้นที่ครีมทามือเพราะมันเป็นราคาที่เข้าถึงง่าย
นะฮะ แล้วครีมกันแด ข ด อบคุณมากๆครับฮะ ครีมกันแดดจะไม่ทำไหม พี่กันแดดยังมีอยู่ครับ อ๋อ มันขายของมาได้ SN24 อ๋อ ทีมงานบอกว่าเอ๊ะทำไมขายของตัวเองยาวกว่าขายลูกค้าเดี๋ยวจะเก็บตังค์เพิ่มได้ครับ ได้เลยครับ ผมเก็บตังค์ผมเพิ่มได้เลย นี่ เก็บตังค์ผมเพิ่มได้เลย เพราะยังไงพอเก็บตังค์กระเป๋าซ้ายเข้ากระเป๋าขวา น่าเกลียดจริง ๆ เลยทิน ลองดูครับ ชนนทีครับ CHOL ครับอ่ะคุณผู้ชมโหวตกันเข้ามานะครับ เราถามว่าคุณคิดว่าโศกนาฏกรรมเครนถล่มจะเกิดซ้ำอีกหรือไม่ เพิ่งเกิด คุณโหวตเข้ามานะฮะ คุณคิดว่าเกิดซ้ำไหม ผมเพิ่งเกิดไปเองเลย ใช่ไหม ใช่ ใช่ไหม ผมขับรถมาเจอที่เป็นบริษัทที่เขาทำนะ ใช่ไหม ก็ยังผวาเลย มันเป็นคำถามที่มันสะท้อนความคิดเห็นของคุณผู้ชมว่าคุณมีความมั่นใจกับกระบวนการจัดซื้อจัดจ้างของภาครัฐได้มากน้อยแค่ไหน ครับ มันเป็นเรื่องตลกร้ายนะฮะ ครับ โศกนาฏกรรมเครนถล่มคุณคิดว่าจะเกิดขึ้นอีกหรือเปล่า ต้องเอา มีโอกาสเกิดขึ้นซ้ำเนี่ยคนคิดว่า 92%มีโอกาสเกิดขึ้นซ้ำ ไม่กล้าผ่านพระรามสองเลยฮะ ที่ นี่น่ากลัว ชาวเน็ตเดี๋ยวพูดกันเหมือน น่า กัน กลัวนะ ว่า ท่าน ไป ผอท่านผอ ผ่านพระรามสองก็ต้องยกมือไหว้ ต้องมี ตล คา อด ถา พุทธังแคล้วคลาดธรรมังแคล้วคลาด สังฆังแคล้วคลาด ถูกไหม สาม มันกลายเป็นเรื่องที่แบบ ตลกร้าย มันอย่างที่พูดแบบใช่ไหมตลกร้าย ใช่ครับ ถูกป่ะ อีกแล้วเหรอ อีกแล้วเหรอ แล้วก็ต้องมีคนมาบาดเจ็บเสียชีวิตจากเหตุการณ์แบบเนี้ยแล้วมันเกิดขึ้นได้ยังไงอ่ะ แล้วที่สำคัญโทษนะฮะ บริษัทนี้ก็เกิดขึ้นตั้งหลายครั้งบริษัทเดียวกันน่ะจนถึงตอนเนี้ยไม่รู้กี่ครั้งคือมันมีประวัติอยู่แล้วถูกต้องไหมครับ ครับ มันไม่ใช่สิ่งที่ เราอุปโลกขึ้นมาสักเมื่อไหร่ถูกต้องไหม ใช่ ฮะ แค่นับปีที่ผ่านมาก็มากแล้ว ครับ อย่างไรก็ตามคุณผู้ชมครับก็ อยากจะส่งกำลังใจให้กับครอบครัวผู้ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์เครนถล่มนะฮะรวมถึงเหตุการณ์ต่างๆ ที่มันเกิดขึ้นในประเทศไทยนะครับ ก็ส่งกำลังใจไปให้ แล้วเราก็จะทำหน้าที่สื่อให้เต็มที่ให้ดีที่สุดเพื่อที่จะให้ประชาชนตาดำๆอย่างพวกเราเนี่ยได้รับความเป็นธรรมในทุกๆแง่มุม วันนี้ขอบคุณคุณต้อมขอบคุณการสงกรานต์สำหรับข้อมูลทางกฎหมายและแน่นอนขอบคุณท่านผอ.ปิ่มนะฮะที่ท่านกรุณาและเมตตากับรายการเรามาโดยตลอดในการที่จะช่วยเหลือสังคมนะครับขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามด้วยนะฮะขอบคุณครับท่านผอ.ครับ สวัสดีครับ ขอณครับ มาครับ การหอมครับทั้งหมดนี้คือถกไม่เถียงครับลาคุณผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ